สิทธิ์ของ8ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เจ้าไม่มีสติเลยหรือไงเย่ซิงเฉินปรมาจารย์แห่งสำนักศึกษาเจ้าไม่เห็นหรือว่าข้ากำลังทำงานอยู่เจ้าสำนักผู้ทรงเกียรติแห่งยุคตอนนี้กลับตกต่ำถึงขนาดต้องรับจ้างตัดเล็บเท่าอยู่ข้างถนนดูเหมือนว่าข่าวลือจะเป็นจริงเจ้าพิการไปแล้วเจ้าเป็นใครถ้าเจ้ามาทำเล็บเท้าก็ยินดีต้อนรับถ้าเจ้ามาเพื่อก่อปัญหาย้อนกลับไปในศึกที่จงหยวนครั้งนั้นเจ้าได้สังหารปรมาจารย์ผู้ทรงเกียรติทั้ง8แห่ง10อาณาจักรเหนือและข้าคือศิษย์ร่วมของปรมาจารย์ทั้ง8ท่านนั้นวันนี้ข้ามาเพื่อแก้แค้นให้กับอาจารย์ของข้าเจ้าทำให้ลูกค้าของข้าตกใจหนีไปเจ้าต่างหากที่ต้องชดใช้ช่างอวดดีนักเจ้าคิดว่าเจ้ายังเป็นเจ้าสำนักคนเดิมอยู่หรือตอนนี้ข้าได้ทะลวงไปถึงขอบเขตสูงสุดแล้วการเอาชีวิตคนพิการอย่างเจ้าง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไปหลังจากเล่นกับมันแล้ววันนี้ข้าจะใช้ตะไบนี้และจะตีเจ้าจนกว่าเจ้าจะเรียกข้าว่าพ่อคุกเข่าลงแล้วเรียกข้าว่าพ่อเจ้าสำนักที่หายตัวไปอย่างไร้ล่องลอยเป็นเวลา3 ปีข้าไม่คาดคิดเลยว่าพลังของเขาได้บรรลุถึงขอบเขตมังกรทะยานแล้วกลายเป็นจุดสูงสุดแห่งวิธีแห่งยุทธอีซิงเฉินพี่หวังท่านมาถึงแล้วพี่หวังอีซิงเฉินท่านหวังท่านบอกแกกี่ครั้งแล้วแกไม่ได้รับอนุญาตให้ทำแทงไว้ที่นี่ครับพี่หวังนี่คือค่าธรรมเนียมการจัดการของเดือนนี้โปรดรับไว้แกมีภรรยาที่เป็นเทพธิดาแห่งสงครามที่งดงามแต่คุณก็ยังออกมาทำแทงทำเล็บเท้าอยู่ดีมันจะดีกว่ามาถ้าคุณซื่อสัตย์อยู่บ้านให้ภรรยาเลี้ยงมันเป็นแค่งานอดิเรกเท่านั้นถ้าฉันเป็นคุณฉันจะใช้เวลาทุกวันเฝ้าอยู่ข้างภรรยาของฉันถ้าภรรยาของคุณหนีตามคนอื่นไปฉันสงสัยว่าที่ไหนคุณจะหาคนอื่นภรรยาที่สวยงามเท่าเธอได้ยับเย็นช้ำใจข้าอดทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วหญิงสาว2 คนนี้ก้นของพวกนางคงจะคันยิบใช่ไหมท่านอาจารย์ท่านยังไม่ตายหรือท่านอาจารย์ท่านยังไม่ตายหรือสู้ต่อไปพวกเราจะไม่สู้กันอีกแล้วท่านอาจารย์โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยในฐานะผู้สูงสุดแห่งหัวเซี่ยแทนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีพวกเจ้ากลับทำตัวเหมือนเด็กและจัดการประลองมันไม่น่าละอายหรือต้องการรับสิทธิ์และยังตั้งเป้าหมายไปที่ภรรยาของข้าเซินอวี่เหยาเซินอวี่เหยาเป็นภรรยาของเจ้าหรือเซินอวี่เหยาเป็นภรรยาของเจ้าหรือช่วยข้าส่งสารไปบอกทีว่าท่านอาจารย์ได้ออกจากที่เก็บตัวแล้วและประสงค์จะรับเซินอวี่เหยาเป็นศิษย์ข้ายังไม่เคยเห็นของกับพันปีผู้นี้เลยนี่ไม่ใช่ของข้าท่านป้านี่เป็นของท่านแม่คะพวกเราจะทำอย่างไรดีคืนพรุ่งนี้คืองานเลี้ยงรับสิทธิ์ของพี่สาวแต่ของขวัญรับสิทธิ์กับพังเสียหายแม่เกิดอะไรขึ้นแกไอ้สารเลวทำลายของขวัญรับสิทธิ์ของพี่สาวอวี่เหยาเจ้าท่านป้าท่านไม่เป็นไรใช่ไหมท่านป้าดูเจ้าสิเจ้าทำเรื่องเลวร้ายอะไรลงไปท่านป้าเซินอวี่เหยาภรรยาของเย่ซิงเฉินแม่คะแม่คะเกิดอะไรขึ้นคะอีสิงเฉินผู้นี้ได้ทำลายของขวัญรับสิทธิ์ที่เจ้าเตรียมไว้ให้อาจารย์พี่สาวต้องเป็นอีสิงเฉินคนนี้แน่ๆเขารู้ว่าท่านอาจารย์กำลังจะรับพี่สาวเป็นศิษย์และกลัวว่าพี่สาวจะไล่เขาออกไปเขาจึงจงใจทำลายของขวัญรับสิทธิ์ของท่านอาจารย์อีสิงเฉินฉันควรจะรู้มานานแล้วตอนที่แกรู้ว่าท่านอาจารย์กำลังจะรับฉันเป็นศิษย์แกไม่เพียงแต่ไม่ยินดีกับฉันแต่แกยังจงใจทุบทำลายของขวัญสำหรับพิธีรับสิทธิ์ของฉันพรุ่งนี้เป็นงานเลี้ยงรับสิทธิ์แล้วฉันจะอธิบายเรื่องนี้กับท่านอาจารย์ได้อย่างไรฉันจะอธิบายเรื่องนี้กับท่านสูงสุดแห่งหัวเซี่ยได้อย่างไรพี่สาวหนูคิดว่าเขาตั้งใจทำพฤติกรรมแบบแกนี่มันช่างเล็กน้อยและใจแคบอย่างยิ่งไร้ซึ่งความสง่างามใดๆรูปปั้นที่สร้างเหล่าจะบินนี้มันแตกอยู่แล้วตั้งแต่ข้ามาถึงแจกันนี้ถูกพวกเขาทุบแตกอย่างชัดเจนเจ้าคนอกตัญญูในตระกูลเสินของเราเจ้าอาศัยอยู่ฟรีมา3 ปีตระกูลเสินของเราได้มอบอาหารนับไม่ถ้วนให้แก่เจ้าแย่พอแล้วที่เจ้าไม่รู้จักบุญคุณแต่เจ้ายังใส่ร้ายข้าอีก
อวิเหยาเจ้ากำลังจะได้เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ตระกูลเสริญของเราทั้งหมด จะได้ร่วมรับความรุ่งโรจน์ของเจ้า เจ้าคิดว่าข้าในฐานะแม่ของเจ้า จะพยายามก่อวินาศกรรมเรื่องนี้หรือ ถูกต้องเลย อย่าไปเชื่อชายคนนี้ เขาพูดจาเหลวไหล เขาทำแจกันแตกอย่างชัดเจน และเขากลัวว่าคุณจะตำหนิเขา นั่นเป็นเหตุผลที่เขาโทษแม่ มีกล้องวงจรปิดอยู่ในลาน เจ้าสามารถไปดูด้วยตัวเองได้ พอได้แล้ว แกคิดว่าแม่ของฉัน น้องสาวของฉันและพี่เขยของฉัน จะสมคบคิดกันหลอกลวงฉันงั้นเหรอ ถูกต้อง อี้ซิงเฉิน ถ้าแกยอมรับมันอย่างใจกว้าง ฉันคงจะชื่นชมแกด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เพื่อที่จะปัดความรับผิดชอบ แกกำลังโยนทุกอย่างให้แม่ของฉัน แกมีความรู้สึกรับผิดชอบในฐานะลูกผู้ชายบ้างไหม เจ้าเชื่อพวกเขามากขนาดนั้นเลยหรือ เรื่องเล่าฝ่ายเดียวของพวกเขาเนี่ยนะ มีอะไรอีก คุณจริงจังกับการขอให้เราเชื่อเรื่องนั้นหรือ แกชายธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังทำเล็บเท่าอยู่ข้างนอก และบังเอิญก็ยัง แนะนำยาเม็ดพลังมหาศาลอย่างหนักแน่น อ้างว่าเป็นสมบัติสวรรค์และวัสดุโลกบางอย่าง ฉันรังเกียจ ข้าไม่ใช่พวกนักต้มตุ๋นยาเสริมกำลังนี้ เป็นสมบัติสวรรค์และวัสดุโลกอย่างแท้จริง มันก็แค่ยาเม็ดน้ำตาลไม่ใช่เหรอ ฉันก็เคยกินไปตั้งหลายเม็ด เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมท่านอาจารย์ ถึงรับเจ้าเป็นศิษย์ เจ้าจะไม่บอกว่ามันเป็นเพราะเจ้าใช่ไหมสองท่านนั้นผู้สูงสุดแห่งหัวเสียได้กล่าวไว้แล้วว่าพี่สาวอวิเหยามีกายศักดิ์สิทธิ์โบราณที่เราครั้งเป็นอัจฉริยะด้านการต่อสู้ ถูกต้อง เป็นเพราะในช่วง3ปีนี้อย่างแม่นยำ เจ้ากินยาเสริมกำลังเหมือนขนม ที่ในช่วง3ปีนี้พี่สาวของเจ้า บริโภคสมบัติสวรรค์และวัสดุโลกมากมายขนาดนี้ แม้แต่หมูก็จะกลายเป็นอัจฉริยะได้ พอได้แล้วคำโกหกที่ไร้สาระเช่นนี้ แกยังสามารถกุเรื่องขึ้นมาได้ เป็นเพราะฉันกิน ยาเม็ดสีดำและมันเยิ้มของแก ฉันถึงได้รับความโปรดปรานจากท่านอาจารย์งั้นเหรอ ช่างไร้สาระสิ้นดี ข้าเห็นว่าเจ้าคงตาบอดดูความโกรธแค้นอย่าสิ้นเชิงถึงได้พูดคำที่ไร้สาระเช่นนี้ออกมา เจ้าไม่เคยคิดเลยหรือว่า การที่คุณลุกขึ้นมาจากเส้นลมปราณที่พิการ ผู้หญิงที่ไม่สามารถฝึกฝนได้ กลายเป็นภายในเวลาเพียง3 ปีสั้นๆ เทพธิดาแห่งสงครามที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดินได้อย่างไร แกเป็นคนไร้ประโยชน์ พี่สาวของฉันใช้เวลาเพียง3 ปี เพื่อเป็นเทพธิดาแห่งสงคราม โดยธรรมชาติแล้วเธอพึ่งพาพรสวรรค์ของเธอ ไม่อย่างนั้น แกคิดว่าทำไมอาจารย์ถึงจะรับเธอเป็นศิษย์ พอได้แล้ว มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ที่ฉันจะต้องพูดกับแก อี้ซิงเฉิน เรามาหย่ากันเถอะ ข้อตกลงหย่าร้าง แสดงว่าคุณเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้มานานแล้ว ทันทีที่คุณได้รับโอกาสที่จะทะยานขึ้น คุณก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะทอดทิ้งสามีที่อยู่เคียงข้างคุณ ตลอด3 ปีที่คุณก้าวขึ้นมาจากความมืดมิด เซินอวิเหยา คุณ ดีมาก นี่คือเงิน10 ล้าน ถือเป็นการชดเชยเล็กน้อยจากฉัน ใช้มันอย่างฉลาด มันน่าจะอยู่ได้ตลอดชีวิตของแก ในพิธีรับสิทธิ์ของคุณคืนพรุ่งนี้ คุณจะได้รับสัญญาหย่าที่ลงนามแล้ว อีกอย่างเมื่อถึงเวลานั้น คุณจะตระหนักได้ว่า คุณได้เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ได้อย่างไร และพวกคุณทั้งหมดผู้ที่ยิ่งใหญ่และสูงส่งในสายตาของคุณ2 มหาอำนาจแห่งหัวเซี่ย เมื่อถึงเวลาพวกเขาจะปฏิบัติต่อฉันด้วยมารยาทที่สงวนไว้สำหรับศิษย์เท่านั้น ข้าดูถูก โปรดรอสักครู่ เมื่อท่านอาจารย์มาถึง งานเลี้ยงรับสิทธิ์จะเริ่มขึ้นทันที เซินอวี่เหยาเจ้ายังต้องการเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์อีกหรือ นั่นเป็นแค่การคิดไปเอง สิทธิพี่ว่าหนิง ท่านมาที่นี่คนเดียวทำไมคะ เจ้าไม่คู่ควรที่จะเรียกข้าว่าศิษย์พี่ทำไมเจ้าไม่ลองมองดูตัวเองในกระจกเสียก่อน เจ้าเป็นอะไรกันแน่ งานเลี้ยงรับศิษย์ในวันนี้ถูกยกเลิกแล้ว ใครกล้าไม่เห็นด้วย การอยู่ข้างผู้หญิงคนนี้ คือการต่อต้านข้าวันหนิง มหาปราชญ์และครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่คิดที่จะรับจริงๆหรือเสนอวิเยาเป็นศิษย์ ท่านทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องการพบท่านอาจารย์ โทรศัพท์ของท่านอาจารย์อยู่ตรงนี้ หากพวกเจ้ามีความสามารถ ก็โทรหาเขาด้วยตัวเองสิ การรับสิทธิ์ของฉันเป็นความปรารถนาของท่านอาจารย์ ท่านมีสิทธิ์อะไร ในช่วง3 ปีที่ท่านอาจารย์เก็บตัว เรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับท่าน ข้าว่าหนิงเป็นผู้จัดการทั้งหมด พวกเจ้าบอกข้าสิว่าข้ามีสิทธิ์หรือไม่ พวกเจ้าทั้งหมดมายืนตะลึงอยู่ที่นี่ทำไม ตอนนี้รีบใส่หัวไปซะ รีบออกไปซะอย่าไรเสียนางก็คือเทพสงครามยิงอันดับ1แห่งหัวเสียวันหนึ่งผู้คนที่ตายด้วยน้ำมือของนางมีจำนวนเป็นหมื่น เจ้าจะจากไปแบบนี้ไม่ได้ พวกเราต้องไปแล้ว อย่าเพิ่งไป ตอนนี้เราควรทำอย่างไรดี เทพสงครามวันหนึ่งในอนาคตท่านกับพี่สาวของข้าจะเป็นศิษย์พร้อมสำนักกันเหตุใดท่านจึงต้องแสดงความผิดปกติเช่นนี้แค่ให้เกียรติพี่สาวของข้าบ้างเถิด เจ้าคู่ควรที่จะพูดเรื่องหน้าตากับข้าแล้วหรือเกียรติยศของข้าได้มาจากการสู้รบในสนามรบต่อสู้มาด้วยคมดาบและกระสุนทุกนัดเซินอวี่เหยาผู้นั้นนับเป็นอะไรได้ นางคู่ควรที่จะถูกกล่าวถึงเทียบกับข้าด้วยซ้ำไปหรือนางเป็นเพียงผู้ที่ได้รับความโปรดปรานจากท่านอาจารย์นั่นคือวิธีที่นางได้รับสถานะในวันนี้ ว่าหนิง อย่าทำเกินไปนัก ฉันไม่สนว่าแรงจูงใจของแกคืออะไร วันนี้แกทำให้ตระกูลเสินของเราต้องเสียหน้าไปหมด เกี่ยวกับเรื่องนี้ แกต้องอธิบายให้ฉันฟังอย่างชัดเจน เซินอวี่เหยาการที่ท่านอาจารย์โปรดปรานเจ้าได้ และเต็มใจที่จะบ่มเพาะเจ้า ถือเป็นโชคดีของเจ้า
แต่เจ้ากลับไม่รู้คุณค่าในสิ่งที่ดี และทำร้ายความรู้สึกของท่านอาจารย์ข้าพูดได้เพียงเท่านี้ในอนาคตจะต้องดูแลตัวเองให้ดี แก พี่สาวเทพธิดาแห่งสงครามว่านหนิงหมายความว่าอย่างไรโดยการพูดเช่นนี้ เรื่องนี้ไม่ชัดเจนหรือเห็นได้ชัดว่าท่านอาจารย์กำลังจะมีพี่สาวเอาไปยาวที่ไม่ยอมหย่ากับเย่สิงเฉินท่านไม่พอใจท่านวันหนิงกำลังเตือนพี่สาวเอาไปยาว สายที่น่าสาบแช่งผู้นี้ แม้ไม่ได้ปรากฏตัวก็ทำให้ตระกูลเสินของเรา ต้องพัวพันกับเรื่องอื้อฉาวอวิเยาพรุ่งนี้ต่อให้แกต้องมัดตัวเขาไว้ และเอาดาบจี้บังคับไอ้คนนี้ แกต้องทำให้เขาเซ็นสัญญาอย่าให้ได้ ท่านอาจารย์โปรดยกโทษให้ข้าด้วยหวานหนิงกระทำการโดยพระการโดยการยกเลิกพิธีรับสิทธิ์ของเสินอวีเยาหวานหนิงยินดีรับโทษ พอแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เย่สิงเฉินคนนั้นไม่ใช่ไอ้ขยะนั่นหรอกหรือเขาไม่ควรจะกำลังกินข้าวแดงในคุกอยู่ตอนนี้หรือเขาไปเกี่ยวข้องได้อย่างไรกับเทพสงครามวันหนิง ไอ้สารเลวเยสิงเฉินทำเป็นวางท่าต่อหน้าลูกสาวของฉันตอนนี้แกกลับลำอย่างไม่คาดคิดและเงียบต่อและไปก่อติดท่านหวานหนิงแม่เราปล่อยเรื่องนี้ไปเชยย่อไม่ได้ไปหายี่สิงเฉินเดี๋ยวนี้เลยเพื่อสื่อสารบัญชีกับไอ้ขยะนี่ พี่สาวเอาวิเยาวันนี้พวกเราต้องแน่ใจว่าท่านอาจารย์จะให้ความเป็นธรรมแก่ท่านไปกันเถอะ ไปกันเถอะไปซะเย่สิงเฉินหยุดอยู่ตรงนั้นเย่สิงเฉินแกไอ้คนไร้สัตว์ไร้ธรรมไอ้สารเลวอกตันยูเมื่อ3 ปีที่แล้วแกบาดเจ็บสาหัสและหมดสติเป็นปู่ของอวีเหยาเองที่เก็บแกมาและพาแกกลับมาแถมยังมั่นอวีเหยาให้แกอีกด้วยแต่แกเป็นยังไงบ้างแกตอบแทนตระกูลเสินของเราอย่างไรแกคู่ควรกับพวกเราไหมแกคู่ควรกับอวีเหยาไหม ท่านปู่ช่วยชีวิตฉันไว้ฉันรู้สึกขอบคุณมากอย่างไรก็ตามฉันเชื่อว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาสิ่งที่ฉันได้ทำเพื่อตระกูลเสินมันมากเกินพอแล้วในเรื่องนี้ฉันสามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาว่าฉันมีมโนธรรมที่บริสุทธิ์ อีสิงเฉินแกไอ้ขยะที่ไร้ประโยชน์สิ่งที่แกทำทุกวันก็คือตั้งแผงตัดเล็บเท้าห่วยๆแกไม่มีแม้แต่งานที่เหมาะสมแกได้ทำหน้าที่ในฐานะสามีแม้แต่น้อยไหม ฉันไม่เคยคิดเลยว่าในใจของคุณฉันเป็นคนประเภทนี้มาโดยตลอด สิ่งที่พี่สาวเอาวิเยาพูดผิดตรงไหนแกนี่มันโครนลที่โบกกำแพงไม่ได้จริงๆทำไมแกยังคงหน้าด้านขอที่พี่สาวเอาวิเยาของเราอยู่ได้ถ้าแกไม่หน้าด้านก็ติดพี่สาวเอาวิเยาของเราในวันนี้ท่านอาจารย์ก็คงไม่ยกเลิกงานเล่นรับสิทธิ์ในคืนนี้ ตระกูลเสินแสดงความเมตตาต่อฉันถ้าคนอื่นพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับฉันก็จะทนได้แต่เจ้าสิ่งมีชีวิตที่เหมือนหมดกล้าที่จะสาปแช่งฉันหรือ พี่สาวเอาวิเยาเข้ากับฉันท่านต้องให้ความเป็นธรรมแก่ฉัน อีสิงเฉินพอได้แล้วบางทีสิ่งที่สวีปิงพูดอาจจะมากเกินไปหน่อยแต่มันก็เป็นความจริงทั้งหมดคุณก็ไม่มองกลับมาที่ตัวเองบ้างเลยเหรอฉันใช้ความพยายามของตัวเองแล้วเพื่อให้ท่านอาจารย์รับฉันเป็นศิษย์แกยังคงยืนอยู่กับที่โดยไม่มีความทะเยอทะยานใดๆเลยฉันไม่มีความทะเยอทะยานเลยหรือความทะเยอทะยานของฉันเคยเป็นการดูแลเจ้าและดูแลท่านปู่แล้วเจ้าล่ะเพื่อสิ่งที่เรียกว่าอำนาจและความทะเยอทะยานเจ้าถึงกับสามารถปฏิบัติต่อการแต่งงานเหมือนเป็นเครื่องต่อรองสำหรับการทำธุรกรรมแกนี่มันแก้ไขไม่ได้จริงๆบางทีฉันไม่ควรจะตกลงแต่งงานกับแกเพื่อท่านปู่เลยเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงรับเจ้าเป็นศิษย์แน่นอนว่าฉันรู้เป็นเพราะพรสวรรค์ของฉันเพราะฉันมีกายาศักดิ์สิทธิ์โบราณที่รกร้างเพราะฉันเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ตระกูลเสินเสื่อมถอยมานานเกินไปแล้วฉันยอมรับการได้เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์คือเส้นทางที่จำเป็นสำหรับฉันที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังดังนั้นการหย่ากับคุณฉันไม่รู้สึกว่าฉันทำอะไรผิดยี่สิงเฉินแกที่ลูกแค่ซักผ้าทำอาหารสามีที่อยู่บ้านจะกลายเป็นภาระของพี่สาวฉันในอนาคตเท่านั้นถ้าฉันเป็นนายนะฉันจะขอหย่ากับพี่สาวของฉันเองนายยังจะมายุ่งอีกทำไมแกจะไปรู้อะไรเธอคิดว่าพี่สาวของเธอสามารถทำให้ท่านอาจารย์รับเธอเป็นศิษย์ได้โดยอาศัยพรสวรรค์ของเธอจอลิงลิงหรือพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ของพี่สาวเธอถูกผู้อื่นสร้างขึ้นมาอย่างบังคับในที่สุดเธอก็เป็นคนไร้ประโยชน์พอได้แล้วนางจะฟังแต่สิ่งที่นางอยากได้ยินเสมอฉันเหนื่อยแล้วไปกันเถอะหยุดเดี๋ยวนี้เย่สิงเฉินนายคิดจริงๆหรือว่าว่านหนิงชอบนายไม่มีพรสวรรค์ไม่มีสถานะและไม่มีภูมิหลังนายคิดว่าตัวเองเป็นประกายเจิดจ้าและเต็มไปด้วยเสน่ห์หรือไงเธอเป็นถึงผู้สูงศักดิ์เทพธิดาแห่งสงครามทำไมเธอถึงจะชอบนายได้นายไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความน่าอายใจเลยเหรอท่านหวานหนิงแค่ปฏิบัติต่อนายเหมือนของเล่นเท่านั้นแหละพอเธอเบื่อที่จะเล่นแล้วเธอก็จะโยนนายทิ้งเหมือนขยะลงถังขยะไปฉันไม่คาดคิดเลยว่านี่คือวิธีที่เจ้ามองฉันในไม่ช้าเจ้าก็จะรู้ว่าใครคือคนที่ไม่รู้จักสำนึกที่แท้จริงถ้านายแต่งงานกับผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไปตลอด
ฉันคงจะชื่นชมในตัวนายจริงๆแต่ตอนนี้นายกำลังไต่เต้าทางสังคมและกลายเป็นชายบำเรอของคนอื่นไปแล้วฉันกลับคิดว่าการหย่ากับนายเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้วนายก็ยังคงเป็นผู้ชายที่ต้องการพึ่งพาผู้หญิงเท่านั้นและเกาะพวกเขากินพี่สาวอย่าไปสนใจเขาเลยบางทีเขาอาจจะแอบเย้อเย้ยอยู่ก็ได้เซอร์นาวีเย้าเธอรู้ไหมว่าความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่เธอทำในชีวิตคืออะไร แน่นอนฉันรู้ดีการไม่หย่ากับผู้ชายคนนี้ให้เร็วกว่านี้น่าขันสิ้นดีคุณเย่คือผู้ชายที่โดดเด่นที่สุดในโลกนี้แต่เธอกลับผลักใส่เขาออกไปเองท่านหวานหนิงแม้ว่าวรยุทธ์ของท่านจะยอดเยี่ยมข้าต้องบอกว่ารสนิยมในการเลือกผู้ชายของท่านแย่มากจริงๆเย่ซิงเซินอาศัยอยู่ในตระกูลเสินของเรากินดื่มฟรีมา3 ปีเขาเป็นคนแบบไหนฉันจะไม่รู้ชัดเจนได้อย่างไรท่านหวานหนิงถึงแม้ว่าท่านจะเลือกชายบำเรอท่านก็ไม่ควรจะสิ้นหวังขนาดนี้ในความเห็นของฉันถึงแม้ว่าอีสิงเสินคนนี้จะถูกโยนทิ้งข้างถนนก็คงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนชายตามองเขาเลยสักคนชีวิตแต่งงาน3 ปีที่อยู่ร่วมกันทั้งวันทั้งคืนเย่ซิงเฉินเป็นเพียงแค่ผู้ชายที่ทำอะไรไม่สำเร็จเลยฉันขอให้คำแนะนำเล็กน้อยแก่คุณได้เขาเหมือนลูกอมเหนียวหนึบเมื่อมันเกาะติดคุณแล้วคุณก็จะเหมือนฉันที่เต็มไปด้วยความเสียใจไม่รู้จบเช่นนั้นฉันก็จะให้คำแนะนำแก่เธอเช่นกันหากเธอไม่สามารถได้รับการให้อภัยจากคุณเย่ท่านอาจารย์ก็ไม่มีทางรับเธอเป็นศิษย์ได้คุณว่าอะไรนะท่านว่าหนิงท่านไม่สามารถแสดงความลำเอียงให้เขาได้เพียงเพราะเขาเป็นชายบำเรอของท่านแสดงความโปรดปรานเช่นนั้นต่อเขาการยกเลิกพิธีรับสิทธิ์ของฉันแต่เพียงฝ่ายเดียวแบบนี้ท่านไม่กลัวว่าท่านอาจารย์จะตำหนิท่านหรือเช่นนั้นเธอก็ไปหาท่านอาจารย์เพื่อร้องทุกข์ได้เลยท่านอาจารย์พักอยู่ที่ห้องสวีทประธานาธิบดีชั้นบนเขายังมีของขวัญชิ้นใหญ่จะมอบให้เธอด้วยท่านไม่ได้โกหกผมใช่ไหมครับเธอคิดว่าฉันมีความจำเป็นต้องโกหกเธอหรือไม่ต้องกังวลท่านอาจารย์จะช่วยเธอได้อย่างแน่นอนอีกอย่างเมื่อเธอพบท่านอาจารย์แล้วเธอต้องอธิบายให้ท่านฟังอย่างชัดเจนเธอต้องบอกท่านว่าไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากหย่ากับเย่ซิงเฉินแต่เป็นเพราะเขาปฏิเสธแม่ขนูเข้าใจแล้วหากไม่ได้รับอนุญาตจากท่านอาจารย์ผู้บุกรุกจะถูกประหารโดยไม่มีความปราณีฉันคือเซินอวิเหยาแห่งตระกูลเซินว่าที่สิทธิ์ของท่านอาจารย์ฉันขอรบกวนให้พวกท่านทั้งสองช่วยประกาศการมาถึงของฉันด้วยหากไม่มีคำสั่งจากท่านอาจารย์ไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามท่านอาจารย์ฉันคือเซินอวิเหยาโปรดเปิดประตูให้ฉันด้วยให้ฉันเข้าไปเถอะเซินอวิเหยาทำไมนางถึงมาอยู่ที่นี่ช่างมันเถอะมันผ่านมา3 ปีแล้วถึงเวลาที่จะยุติเรื่องตลกนี้แล้วเข้ามาเงาร่างนี้ทำไมถึงดูคล้ายเย่ซิงเฉินมากขนาดนี้เชิญนั่งนี่มันดึกมากแล้วเจ้ามีธุระอะไรกับฉันตราบใดที่ท่านอาจารย์ยอมรับฉันเป็นศิษย์ฉันยินดีที่จะทำทุกอย่างแม้จะต้องทำตัวเป็นสาวใช้คอยชงชาและรินน้ำก็ไม่เป็นไรพรสวรรค์ของเจ้าเป็นเลิศมีคนมากมายข้างนอกนั่นที่ต้องการรับเจ้าเป็นศิษย์ทำไมเจ้าถึงต้องยืนกรานที่จะรับฉันเป็นอาจารย์ด้วยเพราะทุกคนต่างพูดกันว่าท่านคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหัวเซี่ยฉันเซินอวิเหยาหากจะหาอาจารย์ก็ต้องหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดท่านอาจารย์โปรดรับฉันไว้ด้วยเถิดเซินอวิเหยาแต่เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหัวเซี่ยคนนี้ก็คือสามีที่อ่อนแอไร้ประโยชน์ในสายตาเจ้าด้วยการแข็งแกร่งขึ้นสำคัญมากขนาดนั้นเลยหรือในสายตาเจ้าหากฉันต้องใช้ชีวิตที่ธรรมดาฉันยอมตายเสียดีกว่าฉันจะไม่หยุดยั้งที่จะเสียสละทุกสิ่งที่ขวางทางฉันรวมถึงการแต่งงานของฉันด้วยดังนั้นชีวิตธรรมดาที่ฉันใฝ่หาจึงไร้ค่าในสายตานางมากนักได้ฉันจะทำตามความปรารถนาของเจ้านับจากนี้ไปเจ้าคือศิษย์ส่วนตัวของฉันขอบคุณค่ะท่านอาจารย์ก่อนหน้านี้สิทธิพี่หญิงได้กล่าวถึงว่าท่านมีของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับฉันมันคืออะไรคะเจ้าไม่มีอะไรที่อยากจะพูดเลยหรือขอบคุณค่ะท่านอาจารย์ฉันไม่คาดคิดเลยจริงๆท่านอาจารย์จัดการเรื่องนี้ให้ฉันด้วยซ้ำทันทีที่ท่านอาจารย์เข้ามาเกี่ยวข้องแม้ว่าเย่ซิงเฉินจะไม่เต็มใจเขาก็ยังต้องลงนามอย่างซื่อสัตย์ในข้อตกลงการอย่างนี้หากไม่มีภาระของเย่ซิงเฉินฉันก็จะสามารถทุ่มเททั้งใจติดตามท่านอาจารย์และบรรลุขอบเขตสูงสุดได้เร็วขึ้นสำหรับเจ้าเขาเป็นเพียงภาระฉันคงไม่เรียกเขาว่าภาระแต่เขาไม่สามารถก้าวทันก้าวของฉันได้อีกต่อไปฉันถูกลิขิตให้เป็นผู้ทรงอำนาจและเขาเป็นแค่คนธรรมดาเขาไม่สามารถช่วยอะไรฉันได้เลยอนาคตของเขากับของฉันทำได้เพียงเป็นเหมือนคนแปลกหน้าการอยู่ร่วมกัน3 ปีเจ้ากับเขาไม่มีความรู้สึกใดๆเลยหรือบางทีฉันอาจจะเคยรักแต่ก็มีความผิดหวังมากมาย
ความรู้สึกทั้งหมดที่ฉันมีให้เขาตลอด3 ปีที่ผ่านมาท่ามกลางชีวิตที่ว่างเปล่าของเขาค่อยๆหายไปจนหมดสิ้นหากท่านอาจารย์ไม่เต็มใจฉันจะไม่พบเขาอีกเลยก็ได้ เรื่องราวระหว่างเจ้า2 คน ไม่เกี่ยวกับฉัน ถูกต้องแล้วคนที่สูงส่งเช่นท่านอาจารย์ผู้มีตัวตนดุจเทพเจ้าจะริษยาคนอย่างไม่มีใครเลยเหรอ บังอาจเจ้ากับฉันเป็นเพียงอาจารย์และศิษย์เท่านั้น เจ้าควรรู้สถานะของตัวเองให้ดีที่สุด ใช่นายท่านทำไมท่านถึงสวมหน้ากากเสมอเมื่อพบข้าขอดูใบหน้าของท่านได้หรือไม่หากนายท่านไม่พูดข้าจะถือว่าท่านยินยอมเจ้าก้าวล่วงเกินขอบเขตแล้ว อยู่ยาวรู้ว่าตนเองทำผิดไปแล้วโปรดลงโทษข้าด้วยเถิดนายท่าน เอาสัญญาหย่าของเจ้าไป แล้วใส่หัวไปซะ ใช่ เข้ามา เจ้านายในอีก2 วันข้างหน้าจะเป็นงานเลี้ยงวันเกิดของท่านผู้เฒ่าก่อนหน้านี้ท่านได้สัญญาไว้ว่าให้รับคำสั่งซื้อ100,000 ล้านหยวนจากตู้มังกรซอนเพื่อเป็นของขวัญให้ท่านผู้เฒ่าเซินอย่างไรก็ตามท่านกับคุณลูเซินได้ยาขาดกันแล้วคำสั่งซื้อ100,000 ล้านหยวนนี้ยังคงนับรวมอยู่หรือไม่ ในการต่อสู้ครั้งนั้น ฉันบาดเจ็บสาหัสและหมดสติไป ท่านปู่เสินเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตฉันไว้ คำสั่งซื้อ100,000 ล้านนี้ ถือเป็นการแสดงความกตัญญูครั้งสุดท้ายของฉัน เจ้าพูดว่ากลุ่มมังกรซ่อนมอบคำสั่งซื้อ100,000 ล้านหยวนให้แก่ตระกูลเสินของเราจริงหรือ ท่านปาเซินแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริงและที่สำคัญกว่านั้นคำสั่งซื้อ100,000 ล้านนี้ถูกมอบให้เป็นของขวัญแสดงความยินดีแก่ท่านผู้เฒ่าเซินเป็นของขวัญวันเกิดให้ท่านผู้เฒ่าเซินหรือ แต่โรคเก่าของท่านปู่กำเริบขึ้นมาอีกครั้งและท่านถูกนำตัวส่งห้อง ICU แล้วเรายังจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดอยู่หรือไม่ หยุดก่อนทำไมเราจะไม่หยุดล่ะไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราต้องรีบคว้าคำสั่งซื้อมูลค่า100,000 ล้านของกลุ่มมังกรซ่อนให้ได้ก่อนใช่แล้ว ท่านปาเซินสำหรับคำสั่งซื้อ100,000 ล้านนี้ท่านบิงวนอยู่ตลอดเวลาท่านบิงจนขาแทบหลุด เสินเหมิงเธอช่างหามาให้ตระกูลเสินของเราได้ลูกเขยที่ยอดเยี่ยมจริงๆพวกเขาต่างพูดกันว่ามันดิดยากจนนักรบร่ำรวยอวิเหยาเพิ่งจะเริ่มต้นเส้นทางศิลปะการต่อสู้และนี่คือช่วงเวลาที่เธอต้องการเงินมากที่สุดน้ามาที่นี่เพื่อขอบคุณเธอแทนอวิเหยา ท่านปาเซิน แม่ครับ ท่านไม่ควรทำเช่นนี้ท่านไม่ได้เป็นเหมือนเย่ซิงเฉินไอ้คนอบตันยูคนนั้นในฐานะว่าที่ลูกเคยของตระกูลเซินท่านไม่ควรทำสิ่งนี้หรือ เสี่ยวปิงไม่ว่าแกจะพูดอะไรก็ตามฉันก็ยังต้องขอบคุณแกอยู่ดีหลังจากที่เราคว้าคำสั่งซื้อ100,000 ล้านนี้ได้แกกับเสินเหมิงควรแต่งงานกันแม่ครับ ขอบคุณครับท่านปาเซิน3 ปีในที่สุดฉันก็ทำให้เซินหมุนยอมรับน่าเสียดายตอนนั้นเป็นเพราะเย่ซิงเฉินเข้ามายุ่งไม่อย่างนั้นเซินอวิเหยายอดหญิงแหนมคนนั้นคงเป็นของฉันไปแล้วอย่างแน่นอน แม่กำลังเหม่ออะไรอยู่เหรอ ไม่มีอะไรฉันกำลังคิดว่าเย่ซิงเฉินคนไร้ประโยชน์คนนั้นเขามีพี่สาวอวิเหยายอดหญิงแหนมคนนี้เป็นภรรยาแต่เขากลับไม่รู้จักที่จะมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จสิ่งที่เขารู้จักมีเพียงการใช้เวลาทั้งวันเตร่ไปวันๆและรอความตาย อย่าพูดถึงไอ้ตัวซวยนั่นเลยมันเป็นลางไม่ดี คนไร้ประโยชน์ที่เจ้ากำลังพูดถึง คือคนที่มอบให้กับตระกูลเซินของเจ้า คำสั่งซื้อ100,000 ล้าน พี่เสี่ยวปิงของฉันมาจากฝ่ายธุรกิจของกลุ่มมังกรซ่อนคำสั่งซื้อนี้เห็นได้ชัดว่าได้มาทั้งหมดโดยพี่เสี่ยวปิงมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วยฉันไม่เคยเห็นคนหน้าไม่อายอย่างนายมาก่อนเลยพยายามจะแย่งความดีความชอบไปเป็นของตัวเองอยู่เสมอดังนั้นพวกเราจึงพูดว่าแกเป็นตัวซวยแกรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมหรือทันทีที่แกอยากกับอวิเหยาลูกเขยในอนาคตของฉันก็คว้าคำสั่งซื้อ100,000 ล้านมาให้ตระกูลเสินของเราทันทีถ้าแกบอกว่าแกไม่ใช่ตัวซวยแล้วแกเป็นอะไรล่ะ เย่ซิงเฉินแกไอ้คนไร้ค่าทำไมแกถึงพยายามอ่านความดีความชอบทุกอย่างแกชอบที่จะได้อะไรมาฟรีๆมากขนาดนั้นเลยหรือไม่แปลกใจเลยที่พี่สาวอวิเหยาอยากกับแก เสี่ยวปิง นางเป็นแม่ยายของฉันมา3 ปี ถ้าแม่ยายพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับฉันก็พอจะปล่อยผ่านได้ เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้าคิดว่าเจ้าคู่ควรที่จะดูหมิ่นฉันหรือ พี่สาวอวิเหยาเข้าทับฉัน อี้ซิงเฉินนายมีสิทธิ์อะไรมาตีเขาเสี่ยวปิงเพิ่งนำคำสั่งซื้อมูลค่า100,000 ล้านมาให้ตระกูลเสินของเราเขาคือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลเสินของเรา ถูกต้อง ดูตัวเองซะบ้างฉันแต่งงานกับนายมา3 ปีแล้วนายได้สร้างคุณูปการอะไรให้กับตระกูลเสินของเราบ้างมีแต่ซักผ้าทำอาหารเท่านั้นแหละนายจะไร้ประโยชน์ไปกว่านี้ได้อีกไหมถ้าไม่ใช่เพราะว่านายไม่ได้สร้างคุณูปการใดๆให้กับครอบครัวของเราฉันก็คงไม่จำเป็นต้องหย่ากับนาย ฉันไม่ได้สร้างคุณูปการให้กับตระกูลเซินเลยหรือ เจ้าคิดว่าร่างเซียนโบราณอันรกร้างของเจ้ามาจากไหน เจ้าคิดว่าคำสั่งซื้อ100,000 ล้านของตระกูลเซินมาจากไหน นายจะไม่พยายามพูดอีกใช่ไหมว่าพี่สาวของฉันกินยาเม็ดพลังอันห่วยแต่ของนาย
และนั่นคือเหตุผลที่เธอได้กลายเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ใช่ไหมไร้สาระสิ้นดีลูกอมไม่กี่เม็ดของนายมันมีค่าแค่ไหนกันเชียวมาม่าฉันให้ในช่วง3 ปีนี้พี่สาวของเจ้ากินยาเม็ดของฉันไปแล้วอย่างน้อย 1,000 เม็ดในตลาดมืดยาแต่ละเม็ดมีมูลค่า200 ล้านรวมเป็น200,000 ล้าน 200,000 ล้านเลยดีไหมนายกำลังปล้นคนอยู่เหรออี้ซิงเฉินเลิกทำตัววุ่นวายได้แล้วถ้านายต้องการเงินก็พูดออกมาตรงๆเลยถ้ามันสมเหตุสมผลฉันจะให้นายได้ถือเป็นค่าตอบแทนสำหรับความพยายามของนายที่มีต่อครอบครัวของเราตลอดหลายปีที่ผ่านมาเซินอวิเหยาเจ้าจะไม่มีวันเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดเจ้าเชื่อแต่เพียงในสิ่งที่เจ้าอยากจะเชื่อเท่านั้น10%ฉันคิดว่าไอ้คนไร้ประโยชน์คนนี้หลังจากถูกบังคับให้หย่าโดยพี่สาวอวิเหยาก็เสียสติไปแล้วดูซิงเฉินของเงินเหรอไม่มีทางจะเสียเวลาพูดทำไมประตูอยู่ตรงนั้นแกจะออกไปเองหรือจะให้พวกเราไล่แกออกไปเหรออีซิงเซินฉันขอแนะนำให้นายมีสติหน่อยเลิกยุ่งกับพี่สาวของฉันได้แล้วพี่สาวของฉันอยากกับนายไปแล้วอีกอย่างนายก็กระติดท่านหวานหนิงและกลายเป็นชายบำเรอของเธอแล้วนายยังจะมาวุ่นวายกับพี่สาวของฉันทำไมอีกฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเสียเวลากับเจ้าวันนี้ฉันมาหาท่านปู่แกคิดว่าแกจะมาพบผู้เฒ่าเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจแกงั้นเหรอใครจะรู้ได้ว่าแกไม่ได้นำเชื้อโรคมาด้วยอยากพบผู้เฒ่าเหรอฝันไปเถอะอี้ซิงเฉินเราเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนฉันไม่อยากให้เรื่องมันน่าเกลียดเกินไปประตูอยู่ตรงนั้นออกไปเองซะอย่าบังคับให้ตระกูลเซินของเราต้องลงมือสำหรับงานเลี้ยงวันเกิดของท่านฉันจะนำคำสั่งซื้อ100,000 ล้านมาเป็นของขวัญฉันหวังว่าเมื่อถึงตอนนั้นเจ้าจะมีความมั่นใจมากพอที่จะปฏิเสธไม่ให้ฉันเข้าไปพี่สาวฉันคิดว่าอี้สิงเซินคนนี้โดยพื้นฐานแล้วมีเจตนาร้ายบางทีเขาอาจจะต้องการก่อปัญหาในงานเลี้ยงวันเกิดของคุณปู่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นเสมอไปหรอกนะท้ายที่สุดแล้วท่านปู่ก็เคยช่วยชีวิตเขาไว้เมื่อ3 ปีที่แล้วพี่สาวอวิเหยาท่านไม่เข้าใจคุณแบบเขาหรอกเขาถูกแทนบังคับให้หย่านั้นต้องเป็นคนที่เก็บความแค้นไว้ถูกต้องเลยเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เขาไม่ได้ยุยงท่านหวานหนิงให้มาที่พิธีรับสิทธิ์ของพี่เพื่อก่อปัญหาหรอกเหรอพี่สาวไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการเรื่องนี้เองฉันคุ้นเคยกับผู้คนเป็นอย่างดีในแผนกความปลอดภัยของผู้มังกรซ่อนฉันจะหาคนมาสั่งสอนบทเรียนให้เขาแล้วเขาจะได้ประพฤติตัวดีขึ้นเอาล่ะเสี่ยวปิงเรื่องนี้ฉันจะมอบให้แกจัดการเสี่ยวปิงอี้ซิงเฉินเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งอย่าทำเกินกว่าเหตุพี่สาวทำใจให้สบายเถอะอย่างมากที่สุดฉันจะกักตัวเขาไว้2-3 วันเมื่อพิธีฉลองวันเกิดของท่านผู้เฒ่าเสร็จสิ้นลงฉันก็จะปล่อยเขาไปถ้าอย่างนั้นก็ดีฉันเชื่อว่านายจะจัดการเรื่องต่างๆได้ไอ้เย่ซิงเฉินคนนี้ได้ดูหมิ่นฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งนี้ฉันจะต้องทำให้เขารับผลที่ตามมาอีซิงเฉินวิ่งหนีต่อไปสิดูเหมือนว่าสวีพิกในช่วง2-3 วันนี้ยังขาดห้องน้ำไม่พอท่านต้องการให้ผลจากตัวมังกรซ่อนเข้ามาจัดการหรือไม่บาซิลป่าซอยเช่นนี้หากท่านเข้ามาจัดการมันจะดูไม่สมฐานะของท่านไม่จำเป็นฉันทนไอ้หมอนี่มา3 ปีแล้วในตระกูลเซินวันนี้ฉันจะระบายอารมณ์ใส่เขาซะเลยอีซิงเฉินฉันรู้ว่าแกอยู่ข้างในรีบออกมาเดี๋ยวนี้เลิกแกล้งใจได้แล้วถ้าแกไม่ยอมออกมาฉันจะทุบรถคันนี้จริงๆแล้วนะดูรถคันนี้สิผมไม่ใช่รถของแกหรอกใช่ไหมถ้าฉันทุบมันแกคงไม่มีปัญญาจ่ายค่าเสียหายหรอกใช่ไหมฉันจะนับถึง3แล้วฉันจะทุบมันจริงๆ3 2 1ไอ้สัตว์เลวอีซิงเฉินแกกำลังเล่นตุกติกกับฉันอยู่ใช่ไหมวันนี้ท่านหวานหนิงไม่ได้อยู่ที่นี่ฉันอยากจะดูว่าตอนนี้แกจะเอาอะไรมาต่อต้าน The film was translated and narrated by M Mediaไอเด็กเลือกคนนี้ก็ต่อสู้เก่งไม่เบาเลยนะพวกแกยืนตะลึงอยู่ทำไมจัดการมัน2 คนนี้ฉันจ้างมาด้วยราคาสูงเป็นไปได้อย่างไรพวกแกกำลังทำอะไรกันอย่ามาเล่นตลกฉันจะบอกแกให้ฉันเป็นสมาชิกของผู้มังกรซ่อนนะถ้าแกมาหาเรื่องฉันจะทำให้แกหนีไม่พ้นให้ฉันบอกความลับอย่างหนึ่งแก่เจ้าฉันก็มาจากกลุ่มมังกรซ่อนเร้นเช่นกันหมายความว่าอย่างไรพวกเขามาจากหน่วยรักษาความปลอดภัยของตัวมังกรซ่อนเซ็นมังรีพวกเขามาหรือเปล่าคนของฉันมาแล้วคนของฉันมาแล้วถ้าแกกล้าดีก็จงหอมแล้วลงมาสู้กับฉันอีกครั้งสิเจ้าแน่ใจหรือว่าพวกเขาเป็นคนของเจ้าไม่ใช่คนของฉันพวกเขาจะเป็นคนของแกได้ยังไงทุกคนในตัวมังกรซ่อนฝันให้ดีหักกระดูกมันแล้วโยนมันออกไปให้หมากินซะ
เจ้าแน่ใจหรือว่าฉันจะเป็นคนที่พิการ ไม่ใช่เจ้า แกกำลังเผชิญหน้ากับความตายที่ใกล้เข้ามา แต่แกยังคงจองหองอยู่ได้อีสิงเชลินฉันรู้ว่าแกเป็นนักสู้ที่ดีอย่างไรก็ตามแกมั่นใจพอที่จะรับมือกับทุกมังกรซันทั้งหมดเพียงคนเดียวได้หรือ เจ้าโง่ไร้สมอง ทุกคนในทุกมังกรซันฟังให้ดีจำหน้าไอ้นี่ไว้หลังจากนี้ทันทีที่ฉันออกคำสั่งฉันต้องการให้มันตายอย่างไม่มีที่ฝังคารวะเจ้านายสวีปิงแกช่างกล้าหาญยิ่งนักบอสเว้ยท่านมาที่นี่ทำไมอีสิงเชลินแกก็รู้ว่าเจ้านายของฉันอยู่ที่นี่แกเลยวางกับดักฉันใช่ไหม คุณหาเรื่องใส่ตัวแล้ว สวีปิงนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกถูกไล่ออกจากกลุ่มมังกรซ่อนยิ่งไปกว่านั้นทางกลุ่มจะตรวจสอบปัญหาทางการเงินของแกอย่างละเอียดบอสเว้ยท่านทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะบิ๊กบอสเป็นคนรับผมเข้ามาเป็นพิเศษเลยนะถ้าท่านทำแบบนี้บิ๊กบอสจะเห็นด้วยหรือแกขัดห้องน้ำมาเป็นสัปดาห์ยังไม่ได้รับบทเครดิตหรือแกไปยุ่งโม่ใครมาแกไม่รู้หรือไงท่านไปทำผิดอะไรการไล่แกออกคือสิ่งที่ท่านบอสใหญ่ต้องการอย่างแท้จริง ไปกันเถอะ ท่านปู่ท่านพูดอะไร ท่านผู้เท่าเสิน ได้โปรดพูดให้ดังขึ้น ฉันไม่ได้ยิน คุณปู่ ผู้ครับผู้กำลังจะบอกว่ามันจงโจและทรัพย์สินนั้นมีรหัสผ่านคืออะไรพูดให้ดังกว่านี้หน่อยฉันไม่ได้ยิน ปู่ พี่สาว ปู่ ท่านปู่ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ท่านปู่อย่าทำให้หนูตกใจสิ หมออยู่ไหน ฉันส่งคนไปเชิญหมอเทวดาสู้มาแล้ว ปู่ของแกพูดอะไร ท่านปู่กำลังถาม อีซิงเฉินอยู่ที่ไหน ผู้ป่วยอยู่ที่ไหน คุณชายโจมาถึงแล้วพี่สาวอวิเยาให้ฉันแนะนำให้รู้จักนี่คือผู้บัญชาการทหารรักษาการแห่งเมืองจงโจคุณชายร้องของท่านโจวูตี้โจมูและนี่คือซันอวิเยาสิทธิ์ส่วนตัวของท่านอาจารย์ โจมู คุณนูซันข้าได้ยินเรื่องของท่านมามากพี่สาวอวิเยาคุณชายโจได้ยินมาพี่สาวกำลังตามหาหมอเทวดาและรีบพาหมอเทวดาสู้หมอประจำตระกูลของเขารีบมาที่นี่ทันที สวีผู้ฉุน ท่านคือคนที่มักจะปรากฏตัว ในโทรทัศน์ ผู้มีฉายาหัตถเทวะแห่งการแพทย์ ท่านผู้อาวุโสหุยชุนใช่หรือไม่ ถูกต้องแล้ว ดูเหมือนว่าหญิงสาวผู้นี้จะมีความรู้บางอย่าง มันพิเศษตรงไหนกัน พี่สาวฉันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของท่านอาจารย์นะ เหมืองอย่าเสียมารยาท รีบขอโทษหมอเทวดาซูซะ อาการป่วยของท่านปู่ ยังคงต้องให้ท่านรักษา ฉันไม่ทำ เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้ลงมือรักษาคุณนอกการที่ข้ามาในวันนี้ก็เพราะให้ความเคารพต่อคุณชายโจอย่างไรก็ตามขอข้ากล่าวถึงเงื่อนไขที่ไม่น่าพอใจไว้ก่อน ไม่ว่าข้าจะรักษาท่านผู้ทรงเสด็จได้สำเร็จหรือไม่ก็ตามตระกูลเซนของพวกเจ้าจะต้องมอบค่าปรึกษาให้ข้า100 ล้าน 100 ล้าน ทำไมไม่ปล้นพวกเราไปเลยล่ะ อวิเหยานี่มันแพงเกินไปแล้ว ฉันคิดว่าท่านผู้เฒ่า คงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานแล้ว เราลืมเรื่องนี้ไปดีกว่า ก่อนหน้านี้ ของขวัญการเป็นศิษย์สำหรับท่านอาจารย์ ได้ทำให้เงินเก็บทั้งหมดของตระกูลเสินหมดเกลี้ยงไปแล้ว ท่านจะรักษาหรือไม่รักษาก็ขึ้นอยู่กับท่านคาดหวังให้ข้าอ้อนวอนท่านเพื่อรักษาอาการป่วยหรือ หมอเทวดาซูโปรดรอเดี๋ยว พวกเราตกลงที่จะรับการรักษา พี่สาว ไอ้แกสารเร็วนี่กำลังขึ้นราคาณจุดนี้เลย อวิเหยาลูกเป็นศิษย์ส่วนตัวของท่านอาจารย์ ลองดูว่าลูกจะขอความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์ได้ไหม ป้าสังคป้าทำแบบนั้นไม่ได้เด็กท่าพี่สาวอวิเยามีโอกาสที่จะได้เป็นภรรยาของท่านอาจารย์เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยนี้ฉันเกรงว่ามันอาจจะทำให้ท่านไม่พอใจ แม่คะเสี่ยวปิงดูเหมือนจะพูด มีเหตุผลอยู่บ้าง พอได้แล้วหยุดพูด หมอเทวดาซู ค่าปรึกษา100 ล้านนี้ ก็แพงไปหน่อยจริง ๆ ตระกูลเสินของเรา ไม่สามารถจ่ายเงินจำนวนมากขนาดนี้ได้จริง เอาอย่างนี้ไหมท่านผู้อาวุโสสู้เห็นแก่ข้าลดแค่ค่าให้พวกเขาหน่อย50 ล้าน เอาล่ะเพื่อเห็นแก่คุณชาย50 ล้านข้าจะรักษาอาการป่วยของท่านผู้ทรงเสด็จ พี่สาวอวิเยารีบขอบคุณคุณชายโจเร็วเข้าคุณนูซันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นหากท่านต้องการขอบคุณข้าจริงๆคืนนี้พาคุณนูซันมาด้วยและเชิญข้าไปพร้อมกันเพื่อทานอาหารในไงสักมื้อ ๆ นี่ ตกลงตามนั้น แค่มื้ออาหารเดียว มีมูลค่า50 ล้าน สมกับที่เป็น ตระกูลผู้พิทักษ์แห่งรัฐกลาง ช่างใจกว้างเสียจริง เอาล่ะถ้าอย่างนั้น หมอเทวดาซู โปรดรีบหน่อย พวกโง่ ชายคนนี้กำลังพยายามหลอกเอาเงินจากพวกคุณอย่างชัดเจน ท่านผู้เท่าเสินโดยพื้นฐานแล้ว ไม่ได้ป่วยเลยแม้แต่น้อย
อีสิงเสริญไอ้ขยะ แกมาทำอะไรที่นี่ นายมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่ไม่ต้อนรับนาย ท่านปู่โปรดวางใจ ถึงแม้พระยามราชจะมาวันนี้ข้าก็จะดึงท่านกลับมาให้ได้ จากประตูขุมนรก The film was translated and ทำไมแกยังหน้าด้าน narrated by ไปอิง M อยู่ที่นี่ Media. ถ้าแกทำให้ล่าช้าการรักษาของหมอเทวดาสูแกจะรับผิดชอบได้หรือ ถูกต้องแล้ว แกรับผิดชอบได้ไหม ข้าบอกแล้วว่าท่านผู้เฒ่าเสริญไม่ได้ป่วยเลยแม้แต่น้อย ไม่จำเป็นต้องรักษา คุณปู่ป่วยนักขนาดนี้แล้ว แต่แกยังอ้างว่าท่านไม่ป่วยเหรอ แกมีมโนธรรมบ้างไหมเนี่ย คุณปู่ดีกับพวกเรามาก่อ แต่แกต้องการให้พวกเรายืนดูอยู่เฉยๆ และเฝ้าดูคุณปู่ตายไปเหรอ แกมีมโนธรรมบ้างไหม อีซิงเฉินประตูอยู่ทางนั้น ออกไปเองซะ อย่ารบกวนหมอเทวดาซู ในขณะที่เขากำลังรักษาท่านปู่ ไม่เช่นนั้น อย่าโทษฉันที่ต้อง ไม่สุภาพกับนาย I know แกคืออดีตสามีลูกเคยที่อาศัยอยู่ในบ้านของตระกูลสันใช่ไหมแกไร้ค่าสมคำรำลือจริง เจ้าเป็นใคร ๆข้าคือบุตรชายคนที่สองของโจอูตี้โจมู I know ถ้าแกรู้จักทิศขอใส่หัวไปเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นอย่าหาว่าข้าไม่สุภาพกับแก หากพ่อของเจ้าทราบว่าเจ้าพูดกับข้าเช่นนี้ เขาอาจจะบิดหัวของเจ้าออก แล้วใช้มันเป็นลูกบอลให้ข้าเตะเล่น อีซิงเฉิน นายกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ คุณชายโจรอง ได้เชิญหมอเทวดาซูมาเป็นพิเศษ เพื่อรักษาอาการป่วยของท่านปู่ ไม่เพียงแต่นายจะไม่สำนึกบุญคุณ นายยังใส่ร้ายท่านไปทั่วอีกด้วย ข้าฝึกฝนวิชาแพทย์มา30 ปีแล้ว ไม่ว่าผู้ป่วยจะป่วยหรือไม่ข้าก็ยังสามารถบอกได้ คุณนูเซนในขณะที่ข้ากำลังรักษาผู้ป่วยข้าไม่ต้องการให้ใครมารบกวนข้าต้องขอให้ท่าน ช่วยขับไล่เจ้าคนหยาบคายผู้นี้ออกไปให้ข้าที อีซิงเฉิน รีบออกไปซะ อย่าบังคับให้ฉันต้องลงมือกับนาย ไอ้คนไร้ประโยชน์ ใส่หัวออกไป ไอ้คนไร้หัวใจไร้ความรู้สึก ไอ้คนอกตัญญูอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ว่าแกต้องการอะไร อวิเหยาก่อนที่ปู่ของลูกจะป่วยหนัก เขาได้ทิ้งมรดกไว้ให้อี้สิงเฉิน ไม่รู้ว่าเขาได้เขามาจากไหน ตอนนี้เขาก็กระหาย ให้ปู่ของลูกตายเพื่อที่เขาจะได้เงิน เขาเป็นโคลนเน่าจริง ๆ เป็นของไร้ค่าที่ฉาผนังไม่ได้ เอาล่ะ ไล่แมลงวันไปได้แล้ว หมอเทวดาซูข้ารบกวนท่านแล้ว โปรดช่วยชีวิตท่านปู่ของข้าด้วย นี่คือมรดกประจำตระกูลของข้าคิมช่วยชีวิต13 เล่มทุกครั้งที่ข้าใจมันพลังชีวิตของข้าจะถูกสูญเสียไปอย่างมากการได้เก็บเงิน50 ล้านจากท่านถือว่าถูกมากสำหรับท่านแล้ว อยู่ยาวมาที่นี่ เพื่อขอบคุณหมอเทวดาซูไว้ล่วงหน้า การแสดงของเจ้าคนนี้ค่อนข้างน่าเชื่อถือดูเหมือนว่าค่าธรรมเนียมการแนะนำ5 ล้านจะได้รับประกันแล้ว ท่านปู่ท่านเป็นอย่างไรบ้าง หมอเทวดาซู เกิดอะไรขึ้นหรือหมอเทวดาซู นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยเกมช่วยชีวิต13 เล่มของข้าไม่เคยล้มเหลวมาก่อนเลย นี่ คุณนูเซนผมสามารถช่วยชีวิตปู่ของท่านได้แต่ไอ้คนไร้ค่าคนนั้นทำให้เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการรักษาล่าช้าไป ถูกต้องแล้วมันเป็นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ทั้งหมดเป็นความผิดของไอ้คนไร้ค่าคนนั้น สำหรับเรื่องนี้ ฉันจะไม่ยอมปล่อยผ่านไปอย่างแน่นอน เข็มช่วยชีวิต13 เล่มหรือ ข้าคิดว่ามันควรถูกเรียกว่าเข็มปิดชีพ13 เล่มมากกว่า เจ้าเป็นใครถึงกล้าตั้งคำถามกับทักษะทางการแพทย์ของผู้เฒ่าคนนี้เจ้ากล้าดีอย่างไรมาอวดดีต่อหน้าผู้เฒ่าคนนี้ ข้ารวะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ท่านมหาปราชญ์และอดีตอาจารย์ท่านอาจารย์บุตรชายคนที่สองของโจวุธีผู้พิทักษ์รัฐกลางโจมูขอคารวะท่านมหาปราชญ์และอดีตอาจารย์ท่านอาจารย์ไม่มีเหตุผลท่านโจมตีข้าทำไม เจ้ากำลังขวางทางอยู่ ข้าได้ยินมาว่าทักษะทางการแพทย์ของเจ้าช่างน่าประทับใจยิ่งนัก ข้าบอกว่าทักษะทางการแพทย์ของเจ้า มันไร้ค่าเจ้าไม่เห็นด้วยหรือ ข้าเห็นด้วยท่านคืออภิมหาเซียนแห่งโลกไร้เทียมทานทางด้านการแพทย์และศิลปะการต่อสู้ผู้น้อยจะกล้าไม่เห็นด้วยได้อย่างไร ท่านอาจารย์ทักษะทางการแพทย์ของหมอเทวดาสู้อาจจะไม่ได้เท่าของท่านแต่เขาก็ยังเป็นปรมาจารย์ด้านการแพทย์การที่เขาว่าขยะมันเกินไปหน่อย เจ้าไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ นี่คือท่านอาจารย์เหรอ ท่านหล่อมากเกินไปแล้ว และดูหน้าเกรงขามมากเกินไป ท่านผู้เฒ่าเสริญเพียงแค่กำลังจะหมดอายุขัยของท่าน ส่วนอาการป่วยระยะสุดท้ายดั้งเดิมของท่านนั้น มีคนอื่นรักษาหายไปนานแล้ว ถูกรักษาให้หายโดยใครบางคน ใครรักษาเขา วาระสุดท้ายของเขาใกล้เข้ามาแล้ว นั่นไม่ได้หมายความว่าท่านปู่หมดหนทางรักษาแล้วหรือ ท่านอาจารย์ได้โปรดข้าขอร้องให้ท่าน ช่วยท่านปู่ด้วย ชีวิตและความตายถูกกำหนดโดยโชคชะตาความมั่งคั่งและเกียรติยศขึ้นอยู่กับสวรรค์เมื่อพิจารณาสถานการณ์ปัจจุบันในปีนี้แม้ว่าเราจะเชิญมหาเซียนชิดลูมาเขาก็ยังคงไร้พลังที่จะย้อนกลับชะตากรรมได้แม้แต่อาจารย์เอง
ท่านปู่ตื่นแล้ว อีสิงเฉินเจ้ามาแล้ว ท่านปู่ท่านเข้าใจผิดแล้ว เขาไม่ใช่อี้ซิงเฉินเขาคืออาจารย์ของข้าท่านได้บ่มเพาะผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงพลังนับไม่ถ้วนของหัวเซี่ยท่านคือปราชญ์อาจารย์อันดับหนึ่งท่านอาจารย์ เช่นนั้นข้าก็เข้าใจผิดไป ท่านผู้อาวุโสเซินข้าได้ใช้วิชาบำเพ็ญเพียรเพื่อยืดอายุขัยของท่านออกไป3 ปีแล้ว The film was ยอดเยี่ยม translated and narrated นี่มัน by ปาฏิหาริย์ M อย่างแท้จริง Media. ย้อนกลับความเป็นความตายพลิกยินหยางอาจารย์ท่านเป็นเทพเจ้าอย่างแท้จริงอาจารย์โปรดขอให้พวกเขาออกไปให้หมดข้ามีเรื่องบางอย่างที่ต้องการจะพูดกับท่านเป็นการส่วนตัว เอาล่ะพวกเจ้าทุกคนออกไปได้แล้ว ถอดหน้ากากของเจ้าออกซะยังจะเสแสร้งต่อหน้าปู่อีกหรือเจ้าไม่เหนื่อยบ้างหรือไง ท่านปู่ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าเป็นใคร จะมีใครอีกที่ยอมใช้พลังมันเป็นเพียง10 ปีเพื่อยืดอายุขัยของชายชราที่กำลังจะตายออกไป3 ปีอีสิงเฉินเจ้าลืมไปแล้วหรือเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนที่ข้าอยู่ในสนามรบแตงไฟช่วยชีวิตเจ้าไว้เจ้าก็สวมหน้ากากนี้อยู่ บุญคุณช่วยชีวิตของท่านปู่อี้ซิงเฉินจะไม่มีวันลืม ผมรู้เรื่องทั้งหมดระหว่างเจ้ากับอภิเยาว์เด็กคนนั้นนางไม่มีวาสนาเช่นนั้นใครจะไปคาดคิดได้ว่าไอ้หนูที่ปลูกเก็บมาเมื่อตอนนั้นจะกลายเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งหัวซีไปได้ ท่านปู่โปรดอย่าพูดเช่นนั้น ท่านปู่ชีวิตของข้าเป็นของท่าน เมื่อท่านพูดเช่นนี้มันฟังดูห่างเหินเกินไป ไม่ต้องกังวลผู้จะไม่เปิดเผยตัวตนของเจ้าแต่ผู้หวังว่าเจ้ากับอภิเยาว์จะคืนดีกันได้อภิเยาว์เป็นเด็กดีจิตใจของนางไม่ได้เลวร้าย เรื่องนี้ค่อยคุยกันทีหลังเถอะท่านปู่เรื่องของหัวใจบังคับกันไม่ได้ คุณชายโจหากเราทำเช่นนี้ท่านคิดว่าจะไม่มีปัญหาหรือเซนอวิเยาเป็นสิทธิ์ของท่านอาจารย์นะมีอะไรที่ต้องกลัวเซนอวิเยาครอบครองร่างศักดิ์สิทธิ์มาประการอนุเคราะห์นางคือกระทำบ่มเพาะคู่ที่ดีที่สุดบิดาของข้าคือผู้พิทักษ์รัสลาอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ปกครองสูงสุดของภูมิภาคนี้เมื่อข้าบ่มเพาะคู่กับเซนอวิเยาและบรรลุความก้าวหน้าแม้แต่ท่านอาจารย์ก็มีอะไรต้องกลัวยิ่งไปกว่านั้นพี่ชายของข้าก็จะทะลงเข้าสู่ขอบเขตเทพสงครามในมิชาพวกท่านสามพ่อลูกจ้างวางแผนซับซ้อนยิ่งหนักทำไมพวกเราถึงต้องวางยาในเครื่องดื่มของสินมึงด้วย ถ้าฉันไม่ได้พยายามช่วยแก้ไขปัญหานี้สินสิแพลนของตัวมังกรสำเร็จตอนนี้แกคงยังกินข้าวในคุกอยู่ฉันจะเล่นกับผู้หญิงของแก The มันผิด film ตรง was ไหน translated ผู้หญิงของแกมีค่าถึง and 10 ล้านไหม narrated by ใช่ M ใช่ Media คุณชายโชว์สัมสอนได้ถูกต้องแล้วแต่สินมึงยังบริสุทธิ์อยู่เลยนะอย่ามาว่านานแค่ไหนที่ข้าอยู่กับนางนางไม่เคยยอมให้ข้าแต่ต้องเล่นแม้แต่ครั้งเดียวยอดเยี่ยมมากหลังจากจะเล่นกับนางเสร็จแล้วแกก็ไปโตได้ขอบคุณขอรับคุณชายโจกำลังปีชันดีอย่างเสมอกำลังจะถูกมูโทนิงทำลายมาเถิดคุณชายโจ วันนี้แม้ว่าท่านอาจารย์จะช่วยท่านปู่ไว้ได้ อย่างไรก็ตาม พวกเราก็ยังต้องขอบคุณคุณชายโจสำหรับความช่วยเหลือของเขา คุณอุเซนท่านกำลังพูดอะไรทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ข้าควรทำไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้วทุกอย่างอยู่ในเล่าแค่นี้ดื่มมาดื่มทำไมฉันถึงได้เจอเจ้าหมอนี่ทุกที่เลยนะ ช่างโชคร้ายจริง มานั่งลงมันเริ่มออกฤทธิ์แล้วคุณชายโจแกไปจองห้องพักในโรฉันก่อนฉันจะพานางกลับบ้านก่อนแล้วคำนางไว้เอาล่ะ ท่านอาจารย์มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่น
สิทธิ์คนนี้ของท่านไม่เพียงแต่ขาดความสามารถ แต่สติปัญญาก็ยังต่ำมากด้วย ท่านไปดูเซินเมืองเถอะส่วนข้าจะไปดูเซินอวิเหยาหยุด ที่แท้ก็แค่นี้เองไอ้หนูคิดจะเล่นบทพีระบุรุษช่วยสาวแมวหรืออดีตภรรยาของแกรังเกียจแกขนาดนี้แล้วแต่แกยังมาวุ่นวายเรื่องของคนอยู่ดี เซินอวิเหยาเป็นสิทธิส่วนตัวของท่านอาจารย์ หากเจ้าทำเช่นนี้ เจ้าไม่กลัวการตำหนิของท่านอาจารย์หรือ โทษไม่มีใครที่นี่มองเห็นข้าอยู่แล้วเมื่อข้าจัดการเจ้าได้ใครจะรู้ว่าข้าเป็นคนท ดูแลข้าอย่างนั้นหรือ ช่างโอ้อวดอย่างไม่อาย ำเจ้าหนูดูเหมือนเจ้าจะยังไม่รู้ว่าข้านาภูพิมพ์ใดบิดาของข้าคือพวกคุมเมรัตกลามผู้สมเกียรติเมื่ออายุ6 ขวบข้าเริ่มฝึกฝนศิลปะการต่อสู้กับบิดาของข้าอายุ18ก้าวเข้าสู่ระดับปรมาจารย์และในปีนี้ได้บรรลุถึงขั้นเทพสงครามสุดยอดวิชาที่มีชื่อเสียงของบิดาคือฝ่ามือดอกสายฟ้าข้าได้ฝึกฝนจนถึงขั้นสูงสุดแห่งความสมบูรณ์แบบแล้วเจ้ายังคิดว่าข้ากำลังโอ้อวดอย่างไม่อายต่อเจ้าอยู่หรือ แม้แต่บิดาของเจ้ามาเอง ในสายตาของข้าเขาก็เป็นได้แค่ มดที่แข็งแกร่งขึ้นมาหน่อย กว่าเจ้าเท่านั้น เจ้ากล้าดียังไงมาดูหมิ่นบิดาของข้าเจ้าไม่รู้หรือว่าปรมาจารย์ไม่อาจถูกดูหมิ่นได้หรือไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ยอมให้เจ้าตายในไงเช่นนี้พอดีว่าข้าผู้เป็นคนชายผู้นี้มีรสนิยมแปลกๆบางอย่างหลังจากนี้ข้าจะทำให้เจ้าอยู่ไม่ได้เย็นแน่นอนหรือตายไม่ได้ วันนี้ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้ เจ้าก็ลงมือโจมตีมาได้เลย หากข้าขยับแม้แต่ก้าวเดียวข้าจะฆ่าตัวตายตรงนี้ทันที เจ้ากล้าดียังไงมาดูถูกข้าตอนนี้ข้าเป็นใจแล้วข้าจะตายถ้าไม่ตายลืมชื่อของบิดาข้าคือฝ่ามือขี้สายฟ้าเพื่อบทขยี้เจ้าให้กลายเป็นผุยผงขยับ คุณชายโจคุณชายโจเกิดอะไรขึ้นกับท่านหรือคุณชายโจตายแล้วเย่สิงเฉินปลาฆ่าคุณชายโจได้อย่างไรจบสิ้นแล้วท้องฟ้าของรัฐบาลกำลังจะถล่มลงมาเตรียมรับความพิโรธของท่านโจอูตี้แห่งรัฐบาล หากโจอูตี้กล้าหาเรื่องข้าก็ไม่รังเกียจที่จะให้รัฐจงหยวนเปลี่ยนผู้บัญชาการทหารรักษาการ นี่มันไร้กฎหมายดูสิ้นเชิงเฮ้เจ้าหรือไม่ใช่ตระกูลโจแห่งรัฐบาลหรือไม่คุณชายโจรองเขาตายแล้ว อย่าเพิ่งไป ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย อย่าที่ไร้กาจเช่นนี้ตระกูลโจแห่งรัฐจงหยวน ช่างชั่วร้ายยิ่งนัก อยู่ท่านี้เลยข้าเห็นกับ The ตาตัว film เอง was ว่าอากิระเย translated สิงเฉินนั้น and พาพี่สาวเอาวิ narrated เยามา by ที่นี่ M Media. ไอ้คนไร้ค่าคนนี้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับอวิเหยาฉันจะไม่ปล่อยมันไปอย่างแน่นอน อวิเหยาลูกสาวของฉัน ลูกสาว พี่สาว อีสิงเฉิน อี้ซิงเฉิน แกมันสัตว์เดรัจฉานยิ่งกว่าหมูหมา ข้าคิดว่าท่านคงเข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดเหรอ เข้าใจผิดอะไร ฉันเห็นชัดเจนว่า แกไอ้ขยะรวยกายคล่อมอยู่บนตัวลูกสาวของฉัน ดีมากเยสิงเฉิน ตอนนี้พี่สาวฉันเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์แล้ว แกกล้าดียังไงมาล่วงเกินพี่สาวฉัน หากข้าไม่ได้เข้ามาช่วย พี่สาวของท่านคงจะกลายเป็นศพไปแล้วตอนนี้ สวีปิง เจ้าก็อยู่ที่นั่นด้วย บอกข้ามาว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นเขาเองที่วางยาในเหล้าของท่านพยายามวางแผนร้ายต่อท่าน อี้ซิงเฉิน นายมีข้อแก้ตัวอะไรอีก เห็นได้ชัดว่าเป็นสวีปิงที่ร่วมมือกับโจมู่คนนั้นเพื่อวางยาเจ้า ผู้บัญชาการทหารรักษาการรัฐจงหยวนกำลังจะทะลวงผ่านขีดจำกัด และเจ้าซึ่งเป็นร่างเซียนโบราณอันรกร้างเป้าหมายของพวกเขาจะต้องใช้เจ้าเป็นภาชนะบ่มเพาะสำหรับการบำเพ็ญคู่ เจ้ากำลังพูดเหลวไหลเป็นเจ้าต่างหากที่วางยานานเพื่อที่จะช่วยเจ้าบุตรชายของผู้บัญชาการกองทหารรักษาการทุกเขาฆ่าตาย อะไรนะ อีสิงเฉิน ข้าบุตรชายคนที่สองของตระกูลผู้พิทักษ์รัฐกลางทำไมแกไม่พูดเร็วกว่านี้ ผู้พิทักษ์รัฐภาคกลางคือ ผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของหัวเซี่ย พลังยุทธของท่านได้ถึงจุดสูงสุดแล้ว ท่านคือหนึ่งในยอดฝีมือแห่งหัวเซี่ย อี้ซิงเฉิน นายมีความกล้าหาญดุจหมีและเสือดาวเชียวหรือ กล้าดียังไงถึงฆ่าบุตรชายของผู้พิทักษ์รัฐภาคกลาง เช่นนั้นข้าต้องถามเจ้าว่า หากเขาไม่ได้มีความคิดร้ายต่อเจ้าข้าจะฆ่าเขาได้อย่างไร เมื่อเรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว นายยังจะพยายามหาข้อแก้ตัวอะไรอีก อี้ซิงเฉิน ฉันรู้ว่าฉันบังคับให้นายอย่ากับฉัน นายไม่เต็มใจ และต้องการแก้แค้นฉัน แต่ไม่ควรใช้วิธีนี้ รีบมัดไอ้หมอนี่ซะ ส่งไปที่จวนของผู้พิทักษ์รัฐส่วนกลาง เพื่อระงับความโกรธของผู้พิทักษ์รัฐส่วนกลาง เกรงว่าตระกูลเสินของเราจะถูกพัวพันไปด้วย เสินเมิงพูดถูก จับไอ้ขยะนี่มัดไว้ แล้วส่งมันไปที่จวนตระกูลผู้พิทักษ์รัฐกลาง มันไร้ประโยชน์สิ่งที่ผู้พิทักษ์รัฐกลางต้องการอย่างแท้จริงคือเจ้า
ดังนั้นเขาจะต้องมาตามหาตระกูลเซนเยอแน่นอนถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นศิษย์ส่วนตัวของอาจารย์ก็ตาม ดังนั้น ความตั้งใจของพวกเขา ก็คือความตั้งใจของเจ้าด้วยใช่หรือไม่ การตกครั้งนี้ คือการลงโทษสำหรับการกระทำของนายในคืนนี้ที่ล่วงละเมิดฉัน เพื่อเห็นแก่การแต่งงานในอดีตของเรา นายควรจะหนีไปซะ ความโกรธเกรี้ยวของผู้พิทักษ์รัฐภาคกลาง นายไม่อาจต้านทานได้ เจ้าก็ยังคงเป็นเช่นเคย ชอบทำตัวเป็นคนชอบทำ ฉันไม่เห็นด้วยค่ะ พี่สาว จะทำอย่างไรถ้าพี่ปล่อยเขาไป แล้วท่านผู้พิทักษ์ระบายความโกรธใส่ตระกูลเสริญของเราล่ะ พวกเราควรทำอย่างไร พี่วางแผนที่จะขอให้ท่านอาจารย์เข้ามาแทรกแซงหรือ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ รีบไปซะ ข้าจะจัดการกับโจวูตี้ด้วยตัวเอง เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะถูกข้าดึงเข้าไปเกี่ยวข้อง เจ้ายังชอบโอ้อวดไม่เปลี่ยนเลยนะ หลังจากวันนี้ เจ้ากับข้าจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ตอนนี้รีบใส่หัวไปซะ ท่านอาจารย์ ขออภัยที่พูดตรงต่อตราบใดที่เซินอวีเยายังคงเป็นสิทธิ์ของท่าน ความสัมพันธ์ของท่านกับเธอ ก็จะยังคงพัวพันกันอยู่ ท่านอาจารย์ ถึงเวลาที่ท่านจะต้องตัดขาดจากเธอแล้ว เจ้ากำลังบอกว่า คนในเหตุการณ์มักจะสับสน ในขณะที่คนนอกมองเห็นชัดเจนใช่ไหม ถึงเวลาที่ท่านจะต้องยกเลิกความสัมพันธ์อาจารย์ศิษย์กับนาง ท่านเคยคิดบ้างหรือไม่ว่า สักวันหนึ่งเมื่อเซินอวีเยาได้รู้ว่าอาจารย์ที่นางเคารพบูชา คืออดีตสามีคนเดียวกัน ที่นางทิ้งไปเหมือนรองเท้าเก่าๆ นางจะรับมือกับตัวเองได้อย่างไร สิ่งที่เจ้าพูดก็มีเหตุผลอยู่บ้าง แน่นอนว่า หากท่านไม่สบายใจ ท่านสามารถมอบเสิร์นอวินเย้าให้กับชีซิงหลานมังกรผู้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน หรือให้อาจารย์ปราบปรามยุทธะแห่งหัวเซียสั่งสอนนาง บอกนางว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นางเซินอวิเหยาไม่ใช่สิทธิ์ของข้ายี่สิงเฉินอีกต่อไปแล้ว อีกทั้ง มอบสิ่งนี้ให้นางด้วย ว่าอย่างไร ท่านอาจารย์ยังคงปฏิเสธที่จะพบข้า ท่านอาจารย์ขอให้ข้ามาแจ้งแก่ท่าน นับจากนี้ไป ท่านไม่ใช่สิทธิ์ของเขาอีกต่อไป นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ท่านอาจารย์ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านอาจารย์ขอให้ข้ามอบสิ่งนี้ให้ท่าน แหวนของอี้ซิงเฉิน มันไปอยู่ในมือของท่านอาจารย์ได้อย่างไร ท่านอาจารย์ปฏิเสธที่จะพบข้า เป็นเพราะความสัมพันธ์ของข้ากับอี้ซิงเฉินใช่หรือไม่ ท่านอาจารย์ มีความเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ท่านอาจารย์ข้ายังบริสุทธิ์อยู่ คืนนั้นข้ากับอี้ซิงเฉินไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆท่านอาจารย์อี้ซิงเฉินทั้งหมดเป็นพระเจ้าที่ทำให้ท่านอาจารย์ขับไล่ข้าออกจากสำนัก คุณใจร้องขอให้ท่านไปสู่สุคติมูใต้หลุมศพของโจมู่ เจ้าจงวางใจเถอะคนที่ฆ่าเจ้าไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใด แม้เขาจะหนีไปถึง โจอูดี้ผู้พิทักษ์รัฐกลาง สุปลาไฟเขียวข้าจะจับตัวเขากลับมาให้ได้ข้าจะทำให้ครอบครัวของเขาทั้งหมดต้องถูกฝังเคียงข้างเจ้าขอแสดงความเสียใจด้วยครับท่านผู้คุมเสียใจอะไรกันควรจะเป็นคนอื่นที่มาแสดงความเสียใจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครก็ตามที่สามารถหาตัวฆาตกรที่ฆ่าลูกชายของข้าได้ตระกูลโจของข้าจะมอบรางวัลให้อย่างแน่นอนข้ายินดีรับใช้ท่านผู้คุม ข้ารู้ว่าใครคือ ผู้ที่ฆ่าบุตรชายของเจ้า เจ้ารู้ว่าใครฆ่าลูกชายของข้าหรือ ข้าไม่เพียงแต่รู้ว่าเขาเป็นใคร ข้ายังรู้ด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน ที่ไหน ตอนนี้เขา ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้ว ใครให้พรกล้าหาญมากมายเช่นนี้แก่เจ้าจึงกล้าฆ่าลูกชายของผู้คุมรัฐพลาน ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไรเซินอวิเหยาก็เคยเป็นสตรีของข้ามาก่อน พวกเจ้าสองพ่อลูกจับนางไป เพื่อใช้เป็นภาชนะบำเพ็ญคู่ พวกเจ้า ได้ขออนุญาตข้าหรือไม่ เช่นนั้นเจ้าก็คืออดีตสามีของเซดาวิยาวสามีที่ไร้ค่ากุณนั้นกระทำบ่มเพาะคู่เจ้ารู้เรื่องมาทีเดียวเห็นแก่ที่เจ้ายิงโซเทนเพียงนี้ข้าไม่คิดที่จะฆ่าเจ้าในทันทีข้าต้องการให้เจ้าเห็นราคาของเจ้าลุ่มเกินข้าผู้คุมรัฐพลานและลุ่มเกินตระกูลโจของข้าว่าเจ้าต้องชดใช้ด้วยราคาแบบไหนชดใช้ The ราคา film หรือ was translated and ดี narrated by ท่าทาง M. น่าเกรง Media. ขามเช่นนี้ข้าชอบ วันนี้ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้ หากเจ้าต้องการเอาชีวิตข้า เจ้า ก็เข้ามาเลย ไอ้หนูเจ้ากำลังหาที่ตายแค่คนไร้ความสำคัญธรรมดา
ไม่คู่ควรให้ข้าผู้เชี่ยวชาญหัวเสียลงมือด้วยตัวเองเพื่อข้าเจ้าพวกเขาก็เพียงพอแล้วอย่าเพิ่งฆ่าเขาทันที ข้าไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากผ่านไปหลายปี การลงมือครั้งแรกของข้าคู่ต่อสู้ของข้าจะเป็นเพียงกลุ่มลูกกระจอกที่ยังไม่บรรลุถึงขอบเขตสูงสุดด้วยซ้ำ อิงโซเจ้ารู้จักขอบเขตสูงสุดหรือไม่ถึงกล้าโอ้อวดอย่าไม่อายเช่นดีลูกชายคอยดูไว้อีกไม่นานข้าจะทำให้เขายอมคุกเข่าขอความเมตตาเจ้าหนูคอยดูไว้เถอะข้าจะทำให้เจ้าอยู่ไม่ได้และตายไม่ได้โจมตีล้างแค้นให้คุณชาย หมื่นกระบี่ล่องลอยชีวิตหมื่นกระบี่คืนสู่หนึ่งเจ้ามีพลังบ่มเพาะระดับเทพสงครามจริงๆด้วยข้าคงประมวลเจ้าต่ำไปไม่แปลกใจเลยที่เจ้ายิงโซ่ถึงเพียงนี้แม้ว่าเจ้าจะมีพลังบ่มเพาะระดับเทพสงครามได้อย่างไรเจ้าไม่เคยได้ยินคำกล่าวนี้หรือต่ำกว่าจักรพรรดิสูงสุดล้วนเป็นเพียงมดปลวกข้าสามารถบดขยี้เจ้าให้ตายได้อย่างง่ายดายเจ้าหนูข้าแนะนำให้เจ้าวางอาวุธและยอมจำนนรอจนกว่านายท่านจะลงมือข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่เหลือแม้แต่ทุลี ดูเหมือนว่าเจ้ามั่นใจว่าจะเอาชนะข้าได้ เจ้าหนูตั้งแต่ผมก้าวเข้าสู่ยุทธจักรจุดจนถึงตอนนี้ข้าไม่เคยแพ้ทางเลยจำนวนเทพสงครามที่อยู่ในกำมือของผมมีจำนวนอย่างน้อย8,000 คนหากไม่ถึง10,000 คนเทพสงครามธรรมดาเช่นเจ้าจะทำอะไรได้เป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้หรือ เช่นนั้นความแข็งแกร่งของเจ้าเมื่อเทียบกับชิซิงหลานมังกรผู้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานหรือท่านเจ้าเมืองผู้ปราบปรามแห่งหัวเซี่ยจะเทียบได้แค่ไหน บุคคลทั้งสองนั้นแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ศิษย์ของท่านอาจารย์พวกเขาก็ได้รับคำชี้แนะจากท่านอาจารย์ตอนนี้พวกเขายังได้รับการจัดอันดับในรายชื่อการจัดอันดับสูงสุดแห่งวิธีการต่อสู้ในบรรดาบุคคลสำคัญ10 อันดับแรก ถ้าอย่างนั้น เจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ใช่หรือไม่ แม้ว่าข้าจะได้กว่าพวกเขาการจัดการกับเทพสงครามธรรมดาอย่างเจ้าก็เพียงพอแล้ว เจ้าแม้แต่จะเอาชนะพวกเขาไม่ได้ แล้วจะมาวางท่าต่อหน้าข้าทำไม เจ้ากำลังหาที่ตายวันนี้ข้าจะให้เจ้าตายด้วยถ้าไม่ตายอย่าลืมชื่อฝ่ามืออาคีสายฟ้าถ้าที่รับรองตายท่านอาจารย์โกรธจัดจริงๆข้าเกรงว่าเด็กคนนี้คงจะไม่มีแม้แต่ฝุ่นทุลีเหลืออยู่ ฝ่ามืออคีสายฟ้าของเจ้าข้าคืนให้เจ้า เข้าใจถ้าไม่ตายอย่าลืมชื่อของท่านอาจารย์เพื่อเอาชนะท่านอาจารย์นี่เป็นไปได้อย่างไรเจ้าเป็น The ใครกัน film แน่ was translated and What's it to narrated me? by M Media. ผู้เชี่ยวชาญใบยาวในขอบเขตสูงสุดเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้าต้องการอย่างแท้จริง ที่จะรู้ตัวตนของข้าหรือคุกเข่าลง แล้วข้าจะบอกเจ้า ไอ้ขยะอย่างเจ้า มีค่าพอที่จะรู้ตัวตนของอาจารย์ข้าหรือ นี่คือหัวหน้าผู้ดูแลแห่งคุกนิรันดร์ชีซิงหลานหรือที่รู้จักกันในนามมังกรผู้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานและโง่อีเจ้าแห่งการปราบปรามการต่อสู้แห่งหัวเสีย คารวะท่านปราดผู้ศักดิ์สิทธิ์และอาจารย์ ตอนนี้เจ้ารู้หรือยังว่าข้าเป็นใคร ท่านอาจารย์ พวกเราควรจัดการกับเขาอย่างไรดี อย่างไรเสียเขาก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งรัฐจงหยวน การฆ่าเขาคงไม่เหมาะสม จองจำเขาไว้ และรอคำสั่งต่อไป ขอรับ ท่านอาจารย์ มีบางอย่างที่ข้าไม่แน่ใจว่าควรพูดหรือไม่ พูดออกมาหากเจ้ามีอะไรจะพูด ตระกูลโจวได้นำของมันมาที่ตระกูลเสินแล้ว ว่ากันว่าพวกเขามาเพื่อบังคับการแต่งงาน บังคับแต่งงาน น่าจะเป็นเพราะว่าเสินอวี่เหยาเป็นกายาสิทธิ์บัพการ ท่านอาจารย์ท่านลืมไปแล้วหรือ เมื่อครั้งที่ท่านยังไม่เป็นที่รู้จัก ก่อนที่ท่านจะโด่งดังขึ้นมา เทพสงครามหญิงในหัวเซี่ยกี่คนกัน ที่ต้องการจับตัวท่านไปบำเพ็ญคู่ นั่นเป็นเพราะท่านคือกายาสิทธิ์บัพการนั่นเอง ทั้งหมดเป็นความผิดของไอ้ขยะนี่ เดิมที่ท่านอาจารย์ก็มีความประทับใจในตัวอวี่เหยาอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้เย่สิงเซินคนนั้น ที่ทำให้ร่างกายของอวี่เหยาแปดเปื้อน ท่านอาจารย์ จะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะขับไล่อวี่เหยาออกจากสำนัก พี่สาวเมื่อวานนี้พี่ไม่ควรปล่อยให้แย่สิงเฉินไอ้สวรรค์นั่นจากไป พี่ควรจะปล่อยให้เขาตายด้วยน้ำมือของตระกูลโจไปเลย ช่างเป็นเรื่องโชคร้ายอะไรเช่นนี้ ข้าคาดการณ์ว่าไอ้เคยสิงเฉินนั้นร่างของเขาคงจะเย็นชืดไปแล้วข้าได้ยินมาว่าผู้บัญชาการกองทหารรักษาการลงมือด้วยตัวเองถึงแม้ว่าเยสิงเฉินจะเป็นชายบำรุแล้วยังไรเล่าผู้บัญชาการกองทหารรักษาการดัดคลามนั่นคือผู้สูงสุดของประเทศเราเว้นแต่ว่า เว้นแต่ว่าอะไร เว้นแต่อาจารย์จะลงมืออย่างไรก็ตามอาจารย์จะสามารถทำได้อย่างไรผู้เห็นแก่ใช้บำเรอของสิทธิ์ของท่านสิ่งที่ไร้ค่าไปขัดแย้งกับผู้บัญชาการกองทหารรักษาการอัฟกาน สมควรแล้วที่ตายไป แทนที่จะมีเวลาตอนนี้มาสนใจความเป็นความตายของไอ้ขยะนั้นเจ้าควรจะคิดถึงวิธีที่จะอธิบายเรื่องนี้กับท่านคุณโจท้ายที่สุดแล้วคุณชายโจคอยอยู่กับพี่สาวอวิยาวเพื่อรับประทานอาหารนอกบ้านเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเขาถูกฆ่าโดยอดีตสามีของพี่สาวอวิยาวเป็นเรื่องยากที่จะรับประกันว่าท่านคุณโจจะไม่เข้าใจผิดบางอย่าง ทั้งหมดเป็นความผิดของไอ้คนนี้ ตอนนี้อวี่เหยาได้สูญเสียสถานะสิทธิ์สายตรงของท่านอาจารย์ไปแล้ว การคุ้มครองจากสถานะนี้
หากตระกูลโจมาเคาะประตู พวกเราจะใช้อะไรป้องกันพวกเขา คุณชายใหญ่แห่งตระกูลโจโจเทียนชีมาถึงแล้ว โจเทียนฉีบุตรชายคนโตของโจวตี้ คุณชายโจ เซินอวิเหยาคารวะคุณชายโจ เจ้าคือเสนาวิยาวใช่หรือไม่รูปลักษณ์ของเจ้าคนเขาน่าพึงพอใจ เกี่ยวกับเรื่องของน้องชายท่าน ข้าได้ยินเรื่องนี้แล้ว อวิเหยาหน้าที่นี้ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เสียใจงั้นหรือคุณหนูสันคิดว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้องชายของข้าเพียงแค่คำว่าเสียใจชั่วครู่จะสามารถจบลงได้ง่ายๆงั้นหรือ คุณชายโจการตายของน้องชายท่าน ไม่ใช่ความผิดของอวิเหยาทั้งหมดเป็นฝีมือของอดีตสามีที่เป็นไอ้ขยะคนนั้น ความผิดมีที่มานิสินมีเจ้าของ ท่านควรไปตามหาเขา ข้าได้ยินผู้คนพูดว่าตระกูลเซนของเจ้าหรือว่าเย่ซินเฉินเป็นฆาตกรที่ฆ่าน้องชายของข้าแต่กลับไม่มัดเขาแล้วนำมาให้ตระกูลโจของเราแต่กลับปล่อยให้เขาวิ่งหนีไปถูกต้องหรือไม่ เจ้าเป็นคนปล่อยข่าวเอง พี่สาวอวิยาวเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้าเลยทั้งหมดเป็นฝีมือของเย่ซินเฉินไอ้สาเลวนั้นที่ก่อปัญหาเจ้าเย่ซินเฉินนั้นป่านนี้คงจะถูกทำให้พิการจนกลายเป็นมูคนไปแล้วถูกนำไปวางไว้หน้าหลุมศพของน้องชายข้าเพื่อชดใช้ความผิด คุณชายโจ ในเมื่อไอ้สารเลวที่ไม่อาจให้อภัยได้นั้น ถูกนำตัวไปลงโทษแล้ว แล้วทำไมท่านยังมาที่ตระกูลเสริญของเราอีก บิดาของข้าในฐานะผู้พิทักษ์เมืองแห่งรัฐกลางความภาคภูมิใจแห่งสวรรค์ของตระกูลโจของเราต้องตายอย่างน่าเศร้าการฆ่าลูกเขยที่ไร้ประโยชน์จะแสดงความยิ่งใหญ่ของตระกูลโจของข้าได้อย่างไรผู้ที่ไม่รู้อาจคิดว่าไม่มีใครเหลืออยู่ในตระกูลโจของข้าแล้ววันนี้ข้าจะใช้ตระกูลเซนของเจ้าเป็นตัวอย่างให้รัฐกลางทั้งหมดได้เห็นอย่างชัดเจนว่าตระกูลโจของข้ายังคงเป็นราชาแห่งรัฐกลาง คุณชายโจ ตระกูลเสริญของเราบริสุทธิ์ ตระกูลเซนของเจ้าจะบริสุทธิ์หรือไม่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะตัดสินใจข้าเป็นคนตัดสินใจ คุณชายโจ ท่านต้องการประกาศสิทธิ์ให้ตระกูลเซินของ The ข้าต้อง film ตาย was หรือ translated ด้วยสิทธิ์อันใด and narrated ดู by สิที่ตระกูลโจ M. ของข้าเป็นผู้พิทักษ์เมืองแห่งรัฐกลางและราชาแห่งรัฐกลางหากเจ้าต้องโทษใครสักคนก็โทษอดีตสามีของเจ้า ที่ไร้ความสามารถคุณชายโจข้าไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับตระกูลเซนเลยข้าไม่ใช่สมาชิกของตระกูลเซนของพวกเขาท่านห้ามข้าขาดเด็ดขาดนะคุณชายโจ ไอ้สารเลว พวกเราจะมั่นกันเดือนหน้าแล้วนะ คุณชายโจไม่เห็นแก่ชีวิตมนุษย์เลย ผู้พิทักษ์เมืองโจจะไม่เอาผิดท่านหรือ นี่คือสิ่งที่บิดาของข้าต้องการอย่างแท้จริง ตระกูลโจไร้กฎหมายโดยสิ้นเชิง พวกท่านเห็นกฎหมายของหัวเซี่ยเป็นอะไรกันแน่ ในเมื่อตอนนี้เจ้าไม่ได้เป็นสิทธิ์สายตรงของท่านอาจารย์อีกต่อไป เจ้าก็เป็นแค่ฝุ่นทุลีต่อหน้าข้ากล้าได้ยังไงมาตั้งคำถามกับข้าที่นี่ แม่คะ ทั้งหมดเป็นเพราะไอ้แย่สิงเชิญที่ไม่ได้เรื่องคนนั้น ลูกสาวของข้ามีชะตากรรมที่ขมขื่นยิ่งนัก ประการแรกนางถูกท่านอาจารย์ขับไล่ออกจากสำนัก และตอนนี้กำลังเผชิญกับการทำลายล้างโดยตระกูลโจ ข้าปรารถนาที่จะ ควักหัวใจและปอดของไอ้ขยะนั่นออกมา แม่คะ การพูดแบบนี้ตอนนี้ มันไร้ประโยชน์ มันสายเกินไปแล้ว รีบลุกขึ้นเร็ว อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าข้าจะไม่สามารถไว้ชีวิตตระกูลเซนของเจ้าได้ คุณชายโจ โปรดระบุข้อเรียกร้องไวโดดที่ท่านมี ตราบใดที่ท่านเต็มใจไว้ชีวิตพวกเรา ไม่ว่าเงื่อนไขของท่านจะเป็นอย่างไร พวกเราก็สามารถตกลงได้ เงื่อนไขของคาริบในมากนั่นก็คือคุณนูเซนมาเป็นภรรยาของข้าตราบใดที่เซนอวิยาวยอมแต่งงานกับข้าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้องชายของข้าสามารถยุติได้มีอะไรผิดปกติหรือเงื่อนไขที่ข้าเสนอมันมากเกินไปหรือ ไม่เลยสำหรับตระกูลเสริญของเรา นี่เป็นพรที่สวรรค์ประทานมาอย่างแท้จริง คุณชายโจ ท่านมีจิตใจดุจพระโพธิสัตว์อย่างแท้จริง ท่านไม่เพียงแต่ไม่ตำหนิตระกูลเสริญของเรา แต่ท่านยังต้องการแต่งงานกับอวีเหยาอีกด้วย อวีเหยารีบขอบคุณคุณชายโจผู้ยิ่งใหญ่เร็วเข้า นับจากนี้ไป พวกเราจะเป็นครอบครัวเดียวกัน เร็วเข้า คุณนูเซนสัญญาสมรสนี้และผ้าไหมสีขาวนี้ข้าเชื่อว่าคุณนูเซนอวิยาวน่าจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องใช่หรือไม่ พี่สาวพี่จะลังเลอะไรอีก พี่ต้องการจอริงเหรอไอสวะเยซิงเสริญนั่น เพื่อให้ชีวิตของคนทั้งตระกูลเราต้องชดใช้หรือ คุณชายโจ ข้ารับข้อเสนอของท่าน ค
คุณชายโจผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าช่างใช้กลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมในการผสมผสานความเมตตาและการบีบบังคับ อี้ซิงเฉิน เจ้ายังไม่ตายจริง ๆด้วย เจ้าคือคนที่ฆ่าน้องชายของข้าสงสัยมากเจ้านี่รอดจากเงื้อมมือของบิดาข้าได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ไปถามเขาดูสิ เพียงแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดได้หรือไม่ อี้ซิงเฉิน เจ้าไม่รู้หรือว่า เจ้าเกือบจะฆ่าตระกูลเซินของเราแล้ว เย่ซิงเฉินแกไอ้ขยะ แม่ ท่านแม่ ก่อนหน้านี้เพื่อเห็นแก่อวิเหยาข้าเคยเรียกนางว่าแม่ยาย แต่ตอนนี้เจ้าไม่มีความสำคัญใดๆต่อหน้าข้า ถ้าเจ้ากล้าที่จะไม่ให้ความเคารพข้าอีกครั้ง มันจะไม่ใช่แค่การตบหน้าเท่านั้น อี้ซิงเฉิน เจ้ากล้าดียังไงมาตีท่านแม่ของข้า นางเป็นแม่ของเจ้าไม่ใช่แม่ของข้า เจ้ายังจำได้ไหมว่าข้าต้องทนกับการตบหน้าจากนางไปกี่ครั้ง ตลอด3 ปีที่ข้าอยู่ในตระกูลเซิน ตอนนี้นางตบข้าจะตบนางกลับไม่ได้หรือ เจ้าไม่เคารพผู้อาวุโส และไม่สนใจลำดับชั้นเจ้าสารเลว เจ้าไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ หากเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถใช้กลอุบายที่ภูเขาเพื่อคู่ศึกกับข้าได้คนสองคนนั้นไม่มีน้ำหนัก The พอ film was เจ้าไม่คิดว่าการทำ translated เช่นนี้ and narrated ข้าจะปล่อย by เจ้าไปใช่หรือไม่ Nvidia. สิ่งที่เจ้ากำลังคิดมันไร้เดียงสาเกินไป ตีภูเขาเพื่อเขย่าเสืออย่างนั้นหรือ เจ้าช่าง หลงตัวเองเกินไปแล้ว ต่อหน้าข้าเจ้า เป็นได้มากที่สุดก็แค่ หนูตัวเล็กๆที่ไม่มีความสำคัญ เย่ซิงเฉิน เจ้ากล้าพูดแบบนี้กับ คุณชายโจได้อย่างไร เจ้ากำลังหาที่ตาย ข้าไม่รู้ว่าเจ้านี่รอดจากเงื้อมมือของบิดาข้าได้อย่างไรถือว่าเจ้าโชคดีไป แต่ในวันนี้เจ้ากลับพาตัวเองมาถึงหน้าประตูข้าเองคราวนี้เจ้าคงไม่โชคดีเช่นนั้นอีกแล้วข้ามันให้ข้า ข้าอยากจะเห็นว่าใครกล้าโจมตีคุณเย่ วันหนึ่งเทพสงครามท่านมาทำอะไรที่นี่ คุณชายโจท่านอาจจะไม่ทราบ เย่ซิงเฉินผู้นี้ แท้จริงแล้วเป็น คนโปรดชายของเทพสงครามว่านหนิง ชายบำรุชายชะกันเช่นนี้กลับกลายเป็นชายบำรุมันจะอะไรกับผู้ชายขายตัว เย่ซิงเฉินข้าเห็นว่าเจ้าจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตของเจ้าอยู่ ข้างหลังผู้หญิงคนนี้ใช่หรือไม่ เทพสงครามวันหนึ่งคนผู้นี้ฆ่าน้องชายของข้ามันเป็นแค่ชายบำรุเท่านั้นหากข้าจะฆ่ามันท่านไม่น่าจะมีข้อโต้แย้งใดๆใช่หรือไม่ หากเจ้ากล้าแต่ต้องเขาแม่แต่นิ้วเดียว ข้ารับรองได้เลยว่า คนที่จะตายในวันนี้จะต้องเป็นเจ้าอย่างแน่นอน เป็นแค่ชายบำรุขยะเช่นมันไม่ว่าเทพสงครามวันหนึ่งต้องการแบบไหนข้าก็สามารถหามาให้ท่านได้ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นศิษย์ของปรมาจารย์มหาปราชญ์แต่ท่านแน่ใจหรือว่าท่านต้องการที่จะต่อสู้กับตระกูลโจผู้พิทักษ์คริสต์ลามแต่ต้องเผชิญหน้ากับตระกูลโจปกป้องจอมโจใช่หรือ มันไม่ได้เกี่ยวกับการต่อสู้กับเจ้าจ่าริงลิงหรอก ข้าเพียงแต่พิจารณาว่าตระกูลโจของเจ้า ได้ตั้งมั่นอยู่ในรัฐกลางมาหลายปี และข้าจะทิ้งมรดกไว้ให้ตระกูลโจของเจ้าเพียงเท่านั้น บิดาของข้าเป็นทีมเจ้ามามณฑลเขาคือบุคคลระดับสูงสุดในวาเซียส่วนท่านก็เป็นทีมเทพสงครามเซนทรัลท่านรู้หรือไม่ว่าจุดสูงสุดของวาเซียอยู่สูงเพียงใดถึงกล้าพูดคำพูดเช่นนี้ จุดสูงสุดของหัวเสียจะสูงเพียงใด ถูกตัดสินโดยท่านอาจารย์ ท่านกำลังบอกไปในว่าคำพูดของท่านเป็นตัวแทนคำพูดของท่านอาจารย์อย่างนั้นหรือท่านแน่ใจหรือว่าท่านอาจารย์จะเพื่อเห็นแก่ไอ้ขยะนี้เริ่มสงครามกับตระกูลโจของข้า เทพสงครามว่านหนิง ท่านจะปกป้องเขาไปอีกนานแค่ไหน เขาเป็นคนฆ่าคนก่อน ในฐานะเทพสงคราม ท่านจะแยกแยะความถูกผิดไม่ได้อย่างไร เจ้าต่างหากที่ไม่สามารถแยกแยะความถูกผิดได้ คนผู้นี้สมคบคิดกับคุณชายโจลอง เพื่อวางยาพิษ2พี่น้องของพวกคุณ หากคุณเย่ไม่ได้เข้ามาแทรกแซง ความบริสุทธิ์ของน้องสาวเจ้าคงถูกทำลายไปนานแล้ว แล้วเจ้าล่ะ จะถูกใช้เป็นภาชนะสำหรับการบ่มเพาะคู่ กลายเป็นเครื่องมือสำหรับการบ่มเพาะของตระกูลโจ เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อเรื่องนั้นหรือ เขาเป็นชายบำเรอของท่าน แน่นอนว่าท่านย่อมต้องพูดเข้าข้างเขา พอได้แล้วไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไรอีกมากแค่ไหน นางก็จะไม่เต็มใจที่จะเชื่อมัน พี่สาวเอาวิเหยาท่านต้องเชื่อข้าไม่ได้ทำเรื่องนั้นอย่างแน่นอนต้องเป็นไอ้ผู้ชายใจแคบคนนี้ที่พอรู้ว่าท่านกำลังจะแต่งงานกับคุณชายโจก็ลากเทพสงครามว่านหนิงมาด้วยเพื่อหลบหลงท่านเขาแค่ทนเห็นท่านได้ดีไม่ได้ เจ้ากำลังหาที่ตาย พิธีรับสิทธิ์เมื่อไม่กี่วันก่อน ต้องเป็นเยซิงเฉินขยะผู้นี้ที่กระซิบคำหวานกับเทพสงครามว่านหนิง ซึ่งเป็นเหตุผลที่ท่านอาจารย์เกลียดเจ้าและขับไล่เจ้าออกจากสำนักข้าคิดว่าเทพสงครามว่านหนิง นางคงใช้เวลาอยู่กับท่านอาจารย์มาก พูดถึงความเชื่อคนง่ายของเจ้าสิ ดูเหมือนว่าเทพสงครามวันหนึ่งตั้งใจที่จะปกป้องไอ้ขยะนี้ในเมื่อเป็นเช่นนั้น3 วันนับจากนี้บิดาของข้าผู้พิทักษ์คริสต์ลามผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดจะมาด้วยตนเองเพื่อเสนอวิเหยาและข้าเพื่อประกอบพิธีแต่งงานในเวลานั้นข้าจะเรียกตระกูลศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดของรัฐกลามและเปิดจากการยกทัพไปลงโทษอีซิงเชนผู้นี้ภายใต้แรงบทขยี้ของภูเขาไทยข้าจะรอดูว่าท่านเทพสงครามวันหนึ่งจะปกป้องไอ้ขยะนี้ได้อย่างไร ตระกูลโจตั้งใจที่จะกระทำการกระทำที่ไม่เหมาะสมต่อเจ้าเมื่อพิจารณาถึงหลายปีแห่งความรักใกล้ระหว่างเราในฐานะสามีภรรยาตราบใดที่เจ้าพูดออกมาข้ารับประกันได้ว่าไม่มีใครในตระกูลโจจะสามารถแตะต้องเจ้าได้ นี่มันเวลาไหนแล้ว แกไอ้คนไร้ประโยชน์ทำไมแกยังพยายามทำลายอนาคตของลูกสาวฉันอีก เจ้ามีอะไรมาปกป้องข้า อาศัยผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเจ้าหรือ จนถึงตอนนี้เจ้ายังไม่คิดว่านางจะปกป้องเจ้าได้ใช่ไหม เจ้าประมาทผู้พิทักษ์รัฐกลางมากเกินไปแล้ว เจ้าประมาทผู้เชี่ยวชาญสูงสุดแห่งหัวเซี่ยมากเกินไป คุณหนูเซินเป็นคุณต่างหากที่ประเมินนายต่ำเกินไป ว่านหนิง เจ้าไม่คิดว่า
ท่านอาจารย์จะเข้ามาแทรกแซงจริงๆใช่ไหมเขาเป็นคนที่ในสายตาไม่อาจทนต่อเม็ดทรายได้แม้แต่นิดเดียวหากเจ้าไปขอให้เขาเข้ามาแทรกแซงเพื่อคนเล็กน้อยเช่นนี้เขาจะฆ่าเขาผู้นั้นทันที ไม่ว่าข้าจะพูดอะไรตอนนี้เจ้าก็จะไม่เชื่อมัน3 วันนับจากนี้ข้าจะไปร่วมงานแต่งงานของเจ้าข้าจะต่อหน้าทุกคนทำให้เจ้าเห็นอย่างชัดเจนใบหน้าที่แท้จริงของตระกูลโจในขณะเดียวกันข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่ามหาปราชญ์ท่านอาจารย์จะเข้าแทรกแซงเพื่อคนเล็กๆอย่างข้าจริงหรือไม่ เจ้าว่าอะไรนะท่านพ่อของข้าหายตัวไปเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณชายข้าน้อยเชื่อว่าท่านผู้พิทักษ์คงจะพบเรื่องเร่งด่วนบางอย่างจึงทำให้ล่าช้าเรื่องเร่งด่วนจะมีอะไรสำคัญไปกว่างานแต่งงานของข้า ตระกูลโจสมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นตระกูลผู้พิทักษ์แห่งลัดกลางตระกูลชั้นนำทั้งหมดในมณฑลจงโจแห่งนี้ได้มาถึงแล้วยิ่งไปกว่านั้นสิทธิตระกูลใหญ่แห่งลัดกลางก็อยู่ที่นี่ด้วย บิดาของคุณชายโจผู้พิทักษ์โจอูดีคือผู้เชี่ยวชาญสูงสุดแห่งหัวเสียเจ้าประเมินค่าต่ำเกินไปสำหรับผู้เชี่ยวชาญสูงสุดแห่งหัวเสียว่ากันว่าผู้ที่เข้าร่วมในวันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ตระกูลศิลปะการต่อสู้ชั้นนำของรัฐกลางเท่านั้นแต่ยังมีผู้เชี่ยวชาญสูงสุดด้านศิลปะการต่อสู้จากหัวเสียมาเข้าร่วมด้วยทั้งหมดนี้เป็นเพราะบารมีของผู้พิทักษ์โจยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเข้าร่วมงานแต่งงานของเซนาวิเยาและข้าในวันนี้หลังจากวันนี้เซนาวิเยาก็จะเป็นภรรยาของคุณชายผู้นี้ข้าได้ยินมาว่ารสนิยมของคุณชายโจในเรื่องนั้นริบริสุทธิ์คิสตรีที่เขาเล่นจนตายมีนับไม่ถ้วนหากเซนาวิเยาผู้นี้แต่งงานกับเขาใครจะรู้ว่าน่าจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนไม่น่าจะถึงขนาดนั้นใช่หรือไม่เซนาวิเยาเช่นเดียวกับมหาปราชญ์และอาจารย์สูงสุดแห่งวาเซียในตอนนั้นมีร่างศักดิ์สิทธิ์โบราณอนุครั้งน้ำเป็นภาชนะบำเพ็ญคู่ที่ยอดเยี่ยมหากน้ำถูกเล่นจนตายในทันทีนั่นคงเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรจากสวรรค์ท่านกำลังเสียดายที่ล้มเหลวในการครอบครองชมน้ำที่หากใครเทียบไม่ได้เช่นนี้หรือย้อนกลับไปในตอนนั้นเซนาวิเยาได้รับการสั่งสอนเป็นการส่วนตัวจากท่านอาจารย์มองไปทั่วทั้งวาเซียใครจะกล้าคิดไรต่อนั้นนี่เป็นเพราะว่าท่านอาจารย์กับเลเซนาวิเยาออกจากสำนักมิฉะนั้นคุณชายโจต่อให้เจ้าให้ความกล้าหาญแก่เขาเป็น10 เท่าเขาก็ไม่กล้าแต่งงานกับเซนาวิเยาทุกท่านโปรดรอสักครู่โปรดอย่าเร่งรีบทันทีที่บิดาของข้ามาถึงพิธีแต่งงานก็จะเริ่มขึ้นทันทีแมรี่ตระกูลโจซึ่งเป็นตระกูลผู้พิทักษ์รัฐกลางที่สามารถเชิญพวกเราให้มาเข้าร่วมงานแต่งงานของคุณชายโจได้สำหรับพวกเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งเมื่อคู่ข้าเห็นพวกท่านดูเหมือนจะกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานว่าอย่างไรพวกท่านมีความเห็นเกี่ยวกับงานแต่งงานที่ตระกูลโจของข้าจัดขึ้นหรือไม่เลยท่านชายโจและคุณอุสันชายผู้มีความสามารถและยิ่งงามคู่ที่สวรรค์สร้างมาคู่กันข้าเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่น่าจะมีใครขัดขานใช่หรือไม่ใช่หรอ ข้าคัดค้านไอ้สายเหล่านี้กล้ามาคนเดียวเขากำลังหาที่ตายหรือไงดูเหมือนว่าเจ้าเด็กสายเหล่านี้ยังคงมีความอาฆาตพยาบาทต่อเจ้าอย่างต่อเนื่องเย่สิงเฉินที่นี่ไม่ใช่ที่เจ้าควรอยู่เจ้าหาที่ตายเจ้าไม่รีบร้อนเกินไปหน่อยหรืออี้สิงเฉินการรบกวนไม่หยุดหย่อนของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกรังเกียจจริงเจ้าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เกินไปแล้วข้าเคยพูดไปแล้วเหตุผลที่โจเทียนฉีแต่งงานกับเจ้าก็เพราะร่างศักดิ์สิทธิ์โบราณที่รกร้างของเจ้าและร่างศักดิ์สิทธิ์โบราณที่รกร้างของเจ้าข้าเป็นคนมอบให้เจ้าหากไม่ได้รับอนุญาตจากข้าแม้แต่ตระกูลโจก็จงลืมเรื่องที่จะเอามันไปได้เลยๆโดยพื้นฐานแล้วข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำลายพี่สาวของข้าครั้งแล้วครั้งเล่าและทำลายอนาคตของตระกูลเสริญของข้าไม่ใช่เพราะพี่สาวของข้าบังคับให้เจ้าหย่าและจะเก็บความแค้นไว้จงใจหาทางแก้แค้นใช่หรือไม่อย่าใช้มุมมองที่คับแคบของเจ้ามาคาดเดาเจตนาของข้าอี้สิงเฉินรีบไปเดี๋ยวนี้เจ้าเพิ่งจะฆ่าบุตรชายของผู้พิทักษ์รัฐกลางหากเจ้าไม่รีบไปตอนนี้ผู้พิทักษ์รัฐกลางจะมาถึงในไม่ช้าแม้เจ้าอยากจะไปก็ไปไม่ได้แล้วไปซะเจ้าจะไปไหนได้อีกวันนี้เป็นวันยี่ว่าอันยิ่งใหญ่ของข้าคุณนางผู้ทรงอำนาจแห่งจงโจล้วนมาชุมนุมกันสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยบุคคลสำคัญวันนี้ข้าจะใช้เลือดของเจ้า The film was เพื่อรำลึกถึงดวงวิญญาณของน้อง translated ชายข้า and narrated วัน by ทรงสวรรค์ M Media. เกี่ยวกับการตายของน้องชายเจ้าข้าเสียใจมากขอโทษหรือเจ้าคิดว่าคำขอโทษจะช่วยได้หรือในจงโจผู้ที่ล้มการตระกูลโจของข้าไม่เคยมีจุดจบที่ดีข้ายังพูดไม่จบเกี่ยวกับการตายของน้องชายเจ้าข้าแค่รู้สึกเสียใจแต่เขาสมควรตายป้ายหลุมศพของโจมู่อี้สิงเฉินเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือเจ้าไม่เพียงแต่ฆ่าบุตรชายคนที่2ของตระกูลโจเท่านั้นแต่ยังท้าทายศักดิ์ศรีของตระกูลโจเช่นนี้อีกทุกท่านเขาคืออดีตสามีของคุณลุสันไอ้บาที่ฆ่าท่านชายโจมู่เขายังปรากฏอีกเรื่องตามเห็นศิลาของจูท่านรองขึ้นนี่มันเท่าอาจเกิดไปแล้วเขาหาเรื่องตายชัดบ้าไปแล้วไอ้ลูกเขยไร้ประโยชน์คนนี้แทบจะพยายามจะรู้บนฟ้าอยู่แล้วเจ้าคนบ้าที่ชั่วร้าย
กล้าดียังไงมาลบผู้เซ็กซี่ของตระกูลโจทำไมไม่คุกเข่าลงและยอมรับความตายซะ เจ้าต้องการให้ข้าคุกเข่าหรือเจ้ายังไม่มีคุณสมบัติพอ ท่านเจ้าตระกูลหลี่ยังไม่มีคุณสมบัติพอหรือถ้าอย่างนั้นพร้อมตระกูลมาเห็นจงโจของข้าเข้าไปด้วยแค่นั้นมีคุณสมบัติพอหรือไม่ ยังไม่พอ ถ้าอย่างนั้นพร้อมตระกูลซุนของข้าเข้าไปด้วยล่ะ ยังไม่พออีก น่าสนใจแล้วถ้าพร้อมตระกูลหมังแห่งจงโจของข้าเข้าไปด้วยล่ะ ยังห่างไกลจากคำว่าพอ เจ้า อีซิงเฉินเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเป็นใคร พวกเขาคือ4ตระกูลใหญ่แห่งรัฐกลางรองลงมาจากตระกูลผู้พิทักษ์เมืองเท่านั้นพวกเขาควบคุมอำนาจสูงสุดในรัฐกลางคำพูดใดๆที่ออกมาจากปากพวกเขาสามารถตัดเส้นทางรอดชีวิตของเจ้าได้ ตอนนี้เจ้ายังคิดว่าพวกเขายังไม่มีคุณสมบัติพออีกหรือ แล้วไงลืมเรื่องพวกเขาไปได้เลยแม้ว่าตระกูลศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดของรัฐกลางจะมารวมกันที่นี่พวกเขาก็ยังไม่มีคุณสมบัติพอ เจ้ามีเทพสงครามวายหนึ่งหนุนหลังอยู่ข้าเข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงไม่เห็นพวกเขาอยู่ในสายตาแต่ถ้าเพิ่มตระกูลโจผู้พิทักษ์เมืองจงโจของข้าเข้าไปด้วยล่ะ เจ้าโง่หรือ คุณใช้รองแห่งตระกูลโจของเจ้าฆ่าเขาเพียงเพราะข้าต้องการทำไมเจ้าถึงยังไม่เข้าใจอีกในสายตาของข้าตระกูลโจของเจ้าไม่มีค่าใดๆเลย ดูเหมือนว่ามีบางเรื่องที่เจ้ายังไม่รู้ข้าได้ใช้ชื่อของบิดาข้าแล้วเพื่อส่งเทียบเชิญงานแต่งงานไปยังท่านชีซิงหลานผู้ที่ได้รับสมญานามว่ามังกรผู้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานและท่านหมออีเจ้าเมืองผู้ปราบปรามแห่งกัวเซียท่านหมออีสองสุดยอดบุคคลแห่งกัวเซียนี้ได้รับเทียบเชิญงานแต่งงานแล้วยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังตอบรับแล้วด้วยสมกับเป็นตระกูลผู้พิทักษ์เมืองจงโจพวกเขาสามารถเชิญสองสุดยอดบุคคลแห่งกัวเซียผู้เป็นจุดสูงสุดอย่างแท้จริงว่ากันว่าทั้งสองท่านนี้แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่สิทธิ์ของปรมาจารย์นักปราชญ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดท่านนั้นเมื่อครั้งยังเยาว์วัยพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เคยได้รับคำชี้แนะจากปรมาจารย์ตอนนี้อาจกล่าวได้ว่าคนทั้งสองนี้เพียงแค่คนใดคนหนึ่งก็สามารถครอบครองมณฑลทั้งหมดได้ข้าเห็นว่าเมื่อได้ยินข่าวนี้ใบหน้าของเจ้าก็ซีดเปลือกด้วยความตกใจ ข้าคิดว่ามีบางสิ่งที่เจ้าไม่รู้ เรื่องอะไร สองคนที่เจ้าพูดถึงผู้สูงสุดแห่งหัวเสี้ยผู้ทรงเกียรติก็มาเข้าร่วมงานแต่งงานนี้ด้วยตามคำสั่งของข้า เจ้าเป็นใครกันแม้แต่บิดาของข้าก็ไม่ไกลอย่างแน่นอนที่จะอ้างอำนาจเหนือสองสุดยอดบุคคลนี้เจ้าคิดว่าเจ้าคู่ควรหรือ อีซิงเฉินเจ้าช่างเหลือเกินกว่าจะเยียวยาได้จริงๆที่พูดจาอย่างไม่ยั้งคิดเช่นนี้ทำให้ตระกูลแห่งวิถีการต่อสู้ทั้งหมดในรัฐกลางต้องขุนเคืองในวันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วแต่เจ้ายังพูดจาดูหมิ่นต่อสองผู้สูงสุดอีกแม้ว่าตอนนี้เจ้าจะมี100,000 ชีวิตก็คงไม่พอ ท่านใจโจจะเสียเวลาพูดกับเขาทำไมการกล้าต่อต้านตระกูลโจคือการกล้าต่อต้านจงโจทั้งหมดก่อนอื่นให้หักท้าเข้าข้างหนึ่งข้าอยากจะเห็นทั่วแถมจงโจ1,800,000 ตารางกิโลเมตรว่ากระดูกจะแข็งสักแค่ไหนกองผู้ที่กล้าต่อต้านตระกูลโจของข้าทหารหักข้าเขาซะ หยุด พวกคนโง่บ้าบินที่ไม่รู้จักกลัวตายอะไรเช่นนี้ กล้าที่จะต่อต้านนายอีชีวิตของพวกเจ้าลำบากไม่พอหรือไง เทพสงครามวันหนึ่งเรื่องมาถึงจุดนี้แล้วและเจ้ายังต้องการปกป้องชีวิตของชายคนโปรดของเจ้าอีกหรือ ข้าเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าควรจะกังวล สิ่งที่เจ้าต้องทำตอนนี้ คือการขอโทษนายอีเพื่อตัวเจ้าเองเพื่อบิดาของเจ้า และเพื่อตระกูลโจทั้งหมดของเจ้า เพื่อวิงวอนขอทางรอด ข้าไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหมเจ้ากำลังบอกเพียงว่าถ้าข้าไม่ขอโทษเขาเขาจะนำคุณมาและทำลายล้างตระกูลโจของข้าหรือ ถูกต้อง ไม่ต้องพูดถึงบิดาของข้าผู้เป็นเจ้าเมืองผู้ทรงเกียรติแห่งมณฑลผู้ที่ปราบปรามจงโจทั้งหมดด้วยอำนาจทางทหารของเขาเพียงแค่ตระกูลโจของข้าที่ยังรักในจงโจมาเป็นศตวรรษท่านรักที่สัมสมมาและเส้นสายทิ้งอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะบุกขยี้เขาได้แล้วเว้นแต่ว่าเขาจะมีตัวตนที่ไม่มีใครเทียบได้ไม่เช่นนั้นเขาจะเอาอะไรมาทำลายตระกูลโจของข้าได้ด้วยแค่ปากของเขาเท่านั้นหรือเขาเป็นคนโมกเหล่าบาบินที่ไม่รู้จักความตายอย่างแท้จริงเจ้ากล้าดียังไงมาที่ข้า แล้วการตบเจ้าล่ะอย่างไรก็ตามส่วนหลังของสิ่งที่เจ้าพูดนั้นไม่ผิดการทำลายล้างตระกูลโจของเจ้าเป็นเรื่องของการพูดออกมาเท่านั้นจริงๆส่งคำสั่งไปมัดเจ้าขยะโจอูดีแล้วพาเขามาที่นี่ ใช่ ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมเจ้าต้องการมัดพ่อของข้าแล้วทำมาที่นี่อย่างนั้นหรือเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกันถึงสามารถมัดจอมราชันแห่งวัวเซียได้อย่างนั้นหรือ ลูกสาวถ้าเราปล่อยให้พวกเขาทำเรื่องวุ่นวายแบบนี้ต่อไปงานแต่งงานของลูกใครจะรู้ว่าจะมีปัญหาอื่นเกิดขึ้นอีก อีซิงเฉินเจ้ายังก่อปัญหาไม่พออีกหรือมีเส้นทางมากมายที่เจ้าสามารถเลือกเดินในโลกนี้ได้แต่เจ้ากลับยืนกรานที่จะเลือกเส้นทางสู่ความตายหากเจ้าเชื่อฟังข้าในตอนนั้นหนีออกจากรัฐส่วนกลางการหนีไปมันจะวิเศษขนาดไหนกัน วันนี้ข้ามาเพื่อช่วยชีวิตเจ้าถ้าข้าไม่มาเจ้าจะเป็นคนที่ต้องตายในภายหลัง พอได้แล้วอีซิงเฉินหยุดพูดเรื่องไร้สาระนี้เสียที ก่อนที่ลูกสาวฉันจะหย่ากับแก แกก็เป็นภาระของเธอ แม้แต่หลังหย่าแล้วแกก็ยังมาทำร้ายเธออีก ลูกสาวฉันสร้างกรรมอันเลวร้ายอะไรไว้ ในชาติที่แล้วกันแน่เย่ซิงเฉินเจ้าเอาแต่พูดเรื่องที่น่าตกใจเหล่านี้ทั้งวัน มันมีประโยชน์อะไร เจ้ายังไม่เลิกเพราะฝันว่าหลังจากทำลายงานแต่งงานของพี่สาวข้ากับคุณชายโจ เจ้าจะสามารถกลับมาสานสัมพันธ์กับนางได้อีกครั้งใช่หรือไม่ ข้าจะบอกให้ มันเป็นไปไม่ได้ แม้พี่สาวของฉันจะยอมตกลงตระกูลเสินของข้าก็ไม่มีทางยอมเด็ดขาด ก่อนที่ท่านแม่ทัพจะมาถึงในขณะที่ว่าหนิงกำลังปกป้องเจ้าอยู่รีบไปให้พ้นเมื่อท่านแม่ทัพมาถึงที่นี่แล้วเจ้าจะหนีไปไม่ได้แม้แต่จะต้องการ เซินอวิเหยาโดยพื้นฐานแล้วเจ้าไม่รู้ว่าการมีอยู่แบบไหนสามีเก่าของคุณท้ายที่สุดแล้วมันคือการมีอยู่แบบไหนกันแน่สำหรับชีวิตของข้า
สำหรับชีวิตของข้าจะนั่งอยู่ตรงนี้ใครอยากจะเอาไปก็เข้ามาลองดู จ้างโอหังอะไรเช่นนี้เจ้าแสดงบทบาทการแย่งชิงเจ้าบ้านได้ดีมากยิ่งเจ้ากระโดดโลดเต้นอยู่ข้างบนอย่างมีความสุขตอนนี้ความทุกข์ทรมานในการตายของเจ้าก็จะยิ่งมากขึ้นในภายหลังไอ้หนูลงมาเดี๋ยวนี้ที่นั่งนั้นเป็นของนายโจซึ่งสัญญาไว้สำหรับบิดาของเขามันคือที่นั่งประธานของนาเลียงเก้าอี้นี้เป็นสัญลักษณ์ของภูมิภาคทั้งหมดของรัฐพลามจุดสูงสุดแห่งอำนาจเหนือ180,000มีเพียงจอมราชันเท่านั้นมีเพียงผู้ที่ปราบปรามทุกสิ่งด้วยพลังยุทธเท่านั้นมีเพียงผู้ที่อยู่เหนือผู้คนนับหมื่นเท่านั้นที่สามารถนั่งที่นี่ได้ เจ้าพูดไม่ผิดข้าไม่ได้เป็นคนที่ปกครองอาณาจักรด้วยกำลังจริงๆและข้าก็ The ไม่ได้อยู่ film เหนื was อคนนับหมื่น translated ในเมื่อเจ้ารู้ and ขีด narrated จำกัดของ by ตัวเอง M Media. ทำไมไม่รีบลงมาเดี๋ยวนี้ ข้ายังพูดไม่จบความสูงของเก้าอี้นี้มันต่ำไปหน่อยสำหรับข้าจริงๆเพราะข้าคือผู้ที่ปกครองประเทศด้วยกำลังอยู่เหนือคนนับหมื่นคูณหมื่นคน เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถปราบปรามคนทั้งงานได้หรือ เจ้าพูดไม่ผิดคืนนี้มองไปทั่วทั้งสถานที่จัดงานทุกที่ที่สายตาข้าทอดมองไปเป็นเพียงมดปลวกเท่านั้น ช่างไร้กฎหมายจริงๆทหารจับกุมเขาอย่าเพิ่งรีบร้อนถ้าเราฆ่าเขาตอนนี้บิดาของข้าจะไม่มีความสุขเอาเสียเลยเย่สิงเฉินทำไมเจ้าไม่ไปฉีแล้วส่องดูตัวเองให้ดีเสียก่อนตอนนี้ความพูดที่จะแสดงความอ่อนแอแต่ยังคงพูดจาไร้สาระเพื่อการแสดงในคืนนี้เจ้าคงซักซ้อมมาไม่น้อยเลยใช่ไหมในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆว่าจะวางแผนที่จะแสดงละครเรื่องนี้ไปได้นานแค่ไหนเทพสงครามวันนี้บอกข้ามาสิหากนายท่านได้รู้เขาว่าแทบบำเบอคนนี้ของเจ้าช่างกินพยองและกดขี้คงแหงทันทีนี้เขาจะลงโทษเจ้าอย่างไรข้าไม่รู้จริงๆว่าเจ้าเห็นอะไรในตัวเขาตอนนี้เขาพลาดที่จะต่อต้านแล้ววีรบุรุษแห่งรัฐกลานและต่อต้านตระกูลโจของข้าเขาเป็นทีนลูกเขยที่ถูกทอดทิ้งที่ถูกกวาดออกจากตระกูลเซินไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความรู้หรือสถานะเขาได้กว่าเจ้าเมื่อเขาเรียกเขาว่าสุนัขข้าก็ถือว่ายกย่องเขามากแล้ว อวดดี สถานะของท่าน ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะมาวิจารณ์อย่างบ้าบินได้ เขามีสถานะอะไรกันข้าจะไม่รู้ได้อย่างไรเขาเป็นเพียงแค่เศษสวัสดิ์ที่อาศัยอยู่ในตระกูลเซินมา3 ปีถูกเตะออกมาโดยตระกูลเซินเมื่อไม่มีที่พักพิงดังนั้นเขาจึงมาหาเจ้าเทพสงครามวันหนึ่งและต่อมาเขากลายเป็นชายบำเรอของเจ้าชายบำเรอของเทพสงครามวันหนึ่งเทพสงครามวันหนึ่งบอกข้ามาสิข้าพูดถูกไหม เจ้า ปล่อยให้เขาพูดต่อไป อีกอย่างเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมน้องชายของข้าถึงตายด้วยน้ำมือของคนผู้นี้นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้มันของข้ารู้ว่าเขาเป็นเทียนฟอนใดข้าที่ช่วยไม่ได้ต้องการอยากกับเขาด้วยหนังสือบอกเลิกการสมรสเดี๋ยวไรก็ตามไม่เสียสวรรค์นี้กลับเจ็บความแค้นไว้และวางยาคู่มันของข้าโดยตั้งใจจะวางยาคู่มันของข้าจากนั้นเขาก็ถูกน้องชายของข้าจับได้เขากลับฆ่าน้องชายของข้าอย่างโหดเหี้ยม ช่างเป็นการบิดเบือนความจริงอย่างไร้กาจอะไรเช่นนี้ หากท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายไม่เชื่อข้าจะให้คู่มันของข้าบอกทุกคนด้วยตัวเองว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่เจ้าควรคิดให้ดีก่อนจะพูดคิดถึงมารดาของเจ้าและน้องสาวของเจ้าด้วย สิ่งที่คุณชายโจพูดล้วนเป็นความจริงทั้งหมด เซินอวิเหยาเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆ เจ้าทำให้ข้าผิดหวังอีกครั้งแล้ว ตอนนี้คนผู้นี้ทนไม่ได้ที่จะเห็นเซนอวิยาวแต่งงานเข้าสู่ตระกูลโจอันทรงเกียรติของข้าดังนั้นตอนนี้เขาจึงยอมเซ็นทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตของเขาเพียงเพื่อจะหยุดยั้งการแต่งงานระหว่างเซนอวิยาวและข้า โจเทียนฉีความสามารถในการโจมดิ่งในจินตนาการอันเพ้อเจ้อของเจ้านั้นเหนือกว่าถึง3 ส่วนความสามารถในการบิดเบือนความจริงของเจ้าเสียอีก พอได้แล้วอี้ซิงเฉิน เจ้ายังมีความรู้สึกถึงความเป็นลูกผู้ชายที่มีความรับผิดชอบและพันธสัญญาเหลืออยู่บ้างไหม เจ้าไม่เพียงแต่ก่อเหตุฆาตกรรมยังคงพูดเรื่องไร้สาระเช่นนี้อยู่ที่นี่ ผูกปากของเจ้าซะ เจ้ามีสิทธิ์อะไรที่จะมาอยู่ที่นี่ วิจารณ์นายอี้ สิ่งที่เจ้ารู้จักก็มีแต่การซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง ผู้หญิงคนนี้ใช่หรือไม่ อี้ซิงเฉิน เมื่อพิจารณาว่าเราเคยเป็นสามีภรรยากัน เมื่อท่านโจผู้พิทักษ์มาถึงข้าในฐานะลูกสะใภ้ของตระกูลโจสามารถขอร้องพวกเขาเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าจะมีร่างที่สมบูรณ์นี่คือสิ่งที่ข้าสามารถทำเพื่อเจ้าได้มากที่สุดแล้ว มอบศพที่สมบูรณ์ให้ข้าอย่างนั้นหรือข้าคิดว่าคงไม่จำเป็น แท้จริงแล้วมันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วแม้ว่าอาริโยจะอ้อนวอนขอแทนเจ้าแต่คุณโจของข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆเพราะว่าเจ้าได้ชิกฟ้าของจงโจให้เป็นดู ลูกสาว ลูกไม่จำเป็นต้องวิงวอนขอให้ ไอ้คนอกตัญญูเขาเป็นแค่สุนัขที่ฝึกไม่เชื่อง เห็นได้ชัดว่าเขาแค่ทนเห็นลูกได้ดีไม่ได้ และตั้งใจที่จะทำร้ายลูก มากเสียจนเขาไม่สนใจแม้แต่ชีวิตของตัวเองอีกแล้ว ดูเด็กคนนี้สิใบหน้าของเขาซีดเปลือกและแขนขาของเขาก็ไม่ประสานกันเป็นอะไรไปเจ้าเสียเส้นต่อไปไม่ได้เล่าหรือถ้าข้าเป็นเจ้าข้าจะไม่รอให้ตระกูลโจลงมือด้วยซ้ำข้าจะหาเต้าหู้สักชิ้นแล้วเอาวัวโขกมันให้ตายไปซะดังที่ตระกูลโจของข้ารังเกียจที่จะลงมือกับคนไร้ค่าเช่นนี้เพียงแค่คำพูดเดียวจากตระกูลโจของข้าเขามีมากมายตระกูลผู้ทรงอำนาจและร่ำรวยในจงโจที่ต้องการจะประหารชีวิตเขาแต่เขากลับซ้ำแล้วซ้ำเล่าท้าทายขีดจำกัดของตระกูลโจของข้าเขายังนำปลายหลุมศพของน้องชายข้ามาถึงที่นี่และตอนนี้เขายังนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ข้าเตรียมไว้สำหรับบิดาของข้าผู้สูงสุดแห่งหัวเสียสำหรับคนเสริมสร้างแห่งจงโจเช่นเจ้าผู้ซึ่งความพระพฤติเวทรามและเจตนาร้ายกาจตระกูลโจของข้าขอสาบานว่าเราจะไม่ยอมให้เจ้าตายยังให้ได้ถูกต้องแล้วข้าขอเสนอว่าให้คนผู้นี้ถูกตัดแขนขาทั้งสี่
และถูกทำให้กลายเป็นสุขของมนุษย์วางไว้ที่ทางเข้าบ้านตระกูลโจเพื่อให้สาธารณชนได้ดูจากนั้นให้พวกเราแต่ละคนที่มีดและค่อยๆชินเขาให้ตายยันช้าๆเพื่อเป็นคำเตือนแก่ผู้อื่นประหารด้วยกันชินช้าๆประหารด้วยกันชินช้าๆชินช้าๆ เจ้าเหลือเวลาไม่มากแล้ว เจ้าเหลือเวลา3 นาที 3 นาทีหรือเป็นเจ้าต่างหากที่เหลือเวลาไม่มากแล้วเด็กคนนี้เป็นคนเสริมสร้างแห่งจงโจการกระทำของเขาได้ก่อให้เกิดความพิโรธของทั้งเทพและมนุษย์แต่คุณโจของข้าได้ตัดสินใจที่จะประหารเขาทันสวรรค์โดยให้เขาถูกชินช้าๆข้าเชื่อว่าการทำเช่นนี้บิดาของข้าจะต้องพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งเป็นเวลากว่า100 ปีไม่มีใครกล้าที่จะยุครอบครัวโจเช่นนี้คุณชายโจสำหรับการชินครั้งแรกของการประหารด้วยการชินช้าๆนี้โปรดให้ตระกูลหมังแห่งจงโจของข้าเป็นผู้ละเมิดการชินครั้งที่2ให้ตระกูลซุนแห่งจงโจของข้าจัดการท่านประมุขลีอย่าพยายามแย่งชิงสิ่งนี้ไปจากข้าการชินครั้งที่3นี้ให้ตระกูลหมาแห่งจงโจของข้าเป็นผู้จัดการดีการชินครั้งที่4นี้ให้ตระกูลลีของข้าจัดการพวกเราสิตระกูลใหญ่แห่งจงโจยินดีที่จะร่วมมือกับตระกูลโจเพื่อประหารเขาด้วยการชินช้าๆแล้วท่านล่ะ และข้าด้วย เจ้าหนูหลังจากวันนี้ชื่อซีในการหาเรื่องตายของเจ้าจะแพร่กระจายไปทั่วจงโจอย่างไรก็ตามการที่พวกเราสิตระกูลใหญ่ประหารเจ้าด้วยการชินช้าๆทีละแผลก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดสุสานบรรพบุรุษของเจ้ากำลังจะได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่ เจ้าดื้อรั้นที่จะหาที่ตาย ตอนนี้เจ้าไปไกลเกินไปแล้วใช่หรือไม่ เจ้าควรจะเชื่อฟัง พี่สาวของข้าอย่างเชื่อฟัง หนีออกจากรัฐกลางด้วยความอับอาย ด้วยวิธีนั้น เจ้าก็จะไม่ลงเอยด้วยชะตากรรมนี้ในวันนี้ ใช่ไหม เขาเนี่ยนายก็แค่เพราะความริษยาที่ทำให้ใจของเขาบิดเบี้ยวไปถ้าเขาไม่ดึงดันที่จะมาทำลายงานแต่งงานของพี่อวีเหยากับคุณชายโจเขาก็คงไม่นำพาหายนะมาสู้ตัวเอง ลูกสาวโชคดีที่ลูกอยากกับเขาแต่เนิ่นต่อไม่อย่างนั้นตระกูลเสริญของเรา คงถูกเขาฉุดให้ตกต่ำไม่รู้ว่าจะเลวร้ายแค่ไหน อีสิงเชลินหรือมาถึงจุดนี้แล้วเจ้ายังจะเสียแซนต่อไปได้อีกหรือเจ้าไม่รู้สึกกระวนกระวายใจอย่างยิ่งหรือ เหลือเวลา1 นาที เจ้าช่างเป็นคนที่ไม่หลังน้ำตาจนกว่าจะได้เห็นลองซับจริงๆตอนนี้ข้าจะบอกเจ้าว่าความสิ้นหวังคืออะไรการชินช้าๆนี้การชินครั้งแรกสำหรับอีสิงเชลินเจ้าเป็นคนทำพี่เอาวิยารีบไปเร็วเข้าท่านไม่เกะเขาเข้ากระดูกดำหรือไงไปสิท่านนั่นแหละองค์ตะมุกแห่งหัวเสียชี้สิ่งหลายมังกรผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาถึงแล้วขอคารวะต่อองค์อธิปไตยทั้งสอง ขอถวายพระพรแด่องค์ประมุขทั้งสอง พวกเราขอถวายความเคารพต่อท่านประมุข พวกเราคารวะท่านประมุขลุกขึ้น บุตรชายคนโตของตระกูลโจขอถวายความเคารพต่อองค์ประมุขทั้งสอง เมื่อครู่พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่ ขอรายงานต่อองค์ประมุขเมื่อครู่ที่งานแต่งงานได้เกิดเหตุการณ์เล็กน้อยขึ้น การแสดงขั้นเวลาหรือ องค์ประมุขอาจไม่ทราบเมื่อครู่ที่งานแต่งงานของคุณชายโจสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งแอบเข้ามาลิงที่แสร้งทำเป็นบ้าลิงโง่เขลา ลิงหรือ เป็นแค่ตัวตลกธรรมดาท่านไม่จำเป็นต้องกังวล The เกี่ยวกับมัน film was พวกเราจะจัดการมันอย่างเหมาะสม translated and ขอให้ท่าน narrated สอง by ผู้ยิ่งใหญ่วางใจ NVIDIA ได้ พวกเราจะให้คนกำจัดมันทันที เจ้าช่างมีอำนาจยิ่งใหญ่นักใช่ไหม ท่านผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองบิดาของข้าอยู่ที่ใด หากบิดาของเจ้าโจอูตีมาด้วยตนเอง คาดว่าเหตุการณ์ในวันนี้คงจะไม่บานปลายมาถึงสถานการณ์นี้ แต่ตอนนี้ ท่านพูดถูกหากบิดาของข้ามาท่านยอมไม่ยอมให้มาแรงวันตัวนี้บนเวทีกระโดดโลดเต้นอยู่ได้นานขนาดนี้จนถึงขนาดที่ว่ารบกวนอารมณ์ของโซลมหาอำนาจสูงสุด เจ้าบอกว่าคนบนเวทีเป็นแมลงวันอย่างนั้นหรือ ถูกต้องเลย มันเป็นคนที่ตอนที่อยู่ในตระกูลเสนนั้นอาศัยกินอยู่กับพวกเขามา3 ปี และในที่สุดก็ถูกคู่มั่นของข้าได้ออกไปเป็นลูกเขยที่ไร้ประโยชน์อย่างไรก็ตามไอ้คนไร้ประโยชน์คนนี้กลับเจ็บความแค้นไว้และวางยาภรรยาของข้าโดยตั้งใจจะล่วงละเมิดทางเพศคู่มั่นของข้าจากนั้นมันก็ถูกน้องชายของข้าจับได้ มันกลับฆ่าน้องชายของข้าอย่างโหดเหี้ยมยิ่งไปกว่านั้นในวันแต่งงานของข้ามันยังกล่าวว่าจะที่ว่ามันไม่สนใจอำนาจอันยิ่งใหญ่ของรัฐภาคกลางเลยแม้แต่น้อยสิ่งนี้ทำให้คุณนางใหญ่ทั้งหมดโกรธแค้นต้องการประหารชีวิตมันด้วยการแล่นิ้วทีละชิ้นเรียนโซลมหาอำนาจสูงสุดมันยังแสดงความไม่เคารพต่อพวกท่านทั้งสองด้วยพวกเราได้ตักเตือนมันด้วยความหวังดีแต่มันกลับยิ่งเพิ่มความหวดดีทำตัวบ้าบินมันอ้างว่าพวกท่านทั้งสองเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่มาตามคำสั่งของมันและจะไปตามบัญชาของมันอาชญากรรมของคนผู้นี้มีมากมายเกินกว่าจะบันทึกได้มันไม่อาจได้รับการอภัยจริงด้วยแม้แต่อดีตภรรยาที่แต่งงานกันก็ทนไม่ไหวและต้องการที่จะลงมือประหารชีวิตด้วยการแล่นิ้วทีละชิ้นเป็นคนแรกสัตว์ร้ายที่บ้าบินเช่นนี้เพียงแค่การไม่เคารพโซลมหาอำนาจสูงสุดความผิดเดียวนี้ก็เพียงพอให้มันตายหมื่นครั้งแล้วการอนุญาตให้ผู้มีเกียรติของรัฐภาคกลางทั้งหมดทักกันประหารชีวิตมันสุสานบรรพบุรุษของตระกูลมันคงจะกำลังมีควันสีเขียวพวยพุ่งออกมาแล้วข้าไม่คาดคิดว่าโซลมหาอำนาจสูงสุด
จะมาถึงในเวลานี้ สร้างหวัดดีเสียจริง ไม่ใช่แค่หวัดดีเสียจริงเท่านั้น ถ้าถามข้าเขากำลังหาที่ตายชัดต่อ สมหามนาสูงสุดโปรดอย่าได้พิโรธโปรดไปยินลานดาลังบักนี้ผู้น้อยจะรุ่งกับคุณนางใหญ่ต่างๆของรัฐทักลามจัดการกับไอ้คนผู้นี้มันจะไม่ใช่เวลานานนะ จัดการหรือตระกูลโจวช่างอวดดีเหลือเกิน มหาอำนาจสูงสุดที่ท่านตีข้าทำไม ชี้ซิงหลานหงออี้ อี้ซิงเฉินเจ้าเสียสติไปแล้วหรือ เจ้ากล้าดียังไงถึงเรียกพระนามขององค์ประมุขสูงสุด ชี้ซิงหลาน พวกเขาว่ากันว่าเก้าอี้ตัวนี้ หากมิใช่อภิมหาจักรพรรดิหากมิใช่ผู้มีอำนาจปราบปรามประเทศชาติหากมิใช่ผู้อยู่เหนือผู้คนนับหมื่นก็ไม่สามารถนั่งได้ใช่หรือไม่ เก้าอี้ตัวนี้ ก็เป็นเพียง เก้าอี้ธรรมดาตัวหนึ่ง โจอูตี้เป็นผู้พิทักษ์มณฑลและเป็นอภิมหาจักรพรรดิแห่งหัวเซียผู้ครอบครองมณฑลด้วยอำนาจของเขาช่างเป็นอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่เขามีอยู่จริง เมื่อท่านอาจารย์ก่อตั้งแดนอธิปไตยสูงสุด ท่านเคยกล่าวไว้ว่า องค์อธิปไตยสูงสุด ก็เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีพลังยุทธแข็งแกร่งกว่าเล็กน้อย ๆ ในเมื่อเก้าอี้ตัวนี้ เป็นเพียงเก้าอี้ธรรมดา เช่นนั้นบอกข้ามาข้าคู่ควรที่จะนั่งมันหรือไม่ ท่านอาจารย์คือมหาปราชญ์และอดีตอาจารย์ ผู้มีอำนาจปราบปรามหัวเซี่ยยืนอยู่เหนือผู้คนนับหมื่นคูณหมื่นแน่นอนว่าท่านสมควรที่จะนั่ง นี่หมายความว่าอย่างไร เขาคือ ท่านอาจารย์ เซินอวี่เย้าข้าบอกเจ้ามานานแล้ว เมื่อเจ้าสูญเสียไนท์ไป สิ่งที่เจ้าสูญเสียไป คือที่สุดในโลกนี้ชายผู้โดดเด่น ช่างเป็นความผิดพลาดที่เลวร้ายอะไรเช่นนี้ข้าตาบอดไปได้อย่างไรขับไล่มังกรสวรรค์หนึ่งตัวออกไป แบบนั้นล่ะข้าช่างโง่เขลาน ายท่าน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกเราทุกคนได้ลงเคินทับไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่ The film was translated โจเทียน and ฉี narrated เมื่อครั้งที่ by เซินอวิเหยา M ยังเป็น Media. สิทธิส่วนตัวของข้าเจ้าสองพ่อลูกเพื่อที่จะแสวงหาความก้าวหน้าได้ลักพาตัวนางไป เพื่อใช้เป็นภาชนะบำเพ็ญเพียรคู่ เจ้ากล้าดียังไงมาแต่ต้องสิทธิส่วนตัวของข้าเจ้ากำลังหาที่ตายอย่างแท้จริง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านี่เป็นเรื่องของตระกูลโจของเขาเองทั้งหมด ตราบใดที่บิดาของข้าไม่เป็นอะไรตระกูลโจของข้าก็ยังคงมีโอกาสที่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง คุณชายโจ เจ้ารอพ่อของเจ้าอยู่หรือ พาโจอูตี้ขึ้นมาที่นี่ ข้าลืมบอกเจ้าไป พ่อของเจ้า ในวันงานศพของน้องชายเจ้า ก็ถูกนำตัวไปลงโทษแล้ว ผู้ใดก็ตามที่ดูหมิ่นท่านอาจารย์ในวันนี้สำนักศึกษาจีเซียสิทธิ์72 คนของท่านอาจารย์ ผู้ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจจะสะสางบัญชีกับพวกเขาไปทีละคน ทำไมท่านไม่บอกข้าเร็วกว่านี้ ว่าท่านคือท่านอาจารย์ ข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่าตระกูลเสริญสมคบคิดกับคนนอก เพื่อใส่ร้ายเจ้า เจ้าเชื่อหรือไม่ ข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่า ร่างกายศักดิ์สิทธิ์โบราณที่รกร้างของเจ้าถูกบ่มเพาะโดยข้า เจ้าเชื่อเรื่องนั้นด้วยหรือไม่ ข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่าตระกูลโจกำลังใช้ประโยชน์จากเจ้า ข้ากำลังพยายามช่วยเจ้า นั่นคือเหตุผลที่ข้าฆ่าเขา เจ้าเชื่อเรื่องนั้นด้วยหรือไม่ การไม่บอกเจ้า เป็นเพราะสิ่งที่ข้าเคยปรารถนา คือความรู้สึกที่ไม่มีการเจือปนใดๆ ของสิ่งสกปรกทางอารมณ์ เซินอวิเหยา สิ่งที่เธอเคยปรารถนา ข้ามอบทั้งหมดนั้นให้เธอแล้ว ข้าไม่รู้สึกว่าข้าติดค้างอะไรเธอเลย อย่านะ ข้าขอร้องท่าน เรากลับมาคืนดีกันได้ไหมได้โปรด อย่าจากไปเลย ในสายตาของเธอ ข้าเป็นเพียงคนไร้ค่าเท่านั้น หากข้าไม่ได้เปิดเผยตัวตนของข้า เธอจะยังคงคืนดีกับข้าหรือไม่ อี้ซิงเฉิน